นับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้เปิดภาพกว้างมาเมื่อสักครู่นี้นะเห็น2ท่านที่นั่งในรายการนะฮะคงจะทราบดีเพราะตอนนี้ร้อนแรงเหลือเกินนะครับ 2 ท่านนี้ฮะเมื่อวานนี้ก็อยู่ในเวทีด้วยนะครับที่ทางด้านของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะฮะก็เปิดเวทีเสวนาแล้วครับเอากันง่ายๆพูดภาษาชาวบ้านก็คือออกมาแฉออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีหัวสวนะครับเปิดมาหลายแมตช์เหลือเกินนะฮะคุณผู้ชมครับหลักฐานต่างๆก็ออกมาเป็นระยะเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมขณะที่ฝั่งรัฐบาลก็ตอกกลับไฟลุกเลยนะฮะทางด้านของท่านนายกอนุทินยืนยันว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดส่วนคำถามนะฮะเรื่องโดนร้องยุบพรรครวมไปถึงไอลอเกี่ยวกับไอลอนะท่านก็บอกว่าโอ๊ยรำคาญและสมเพชนะครับ ด้านคุณพาราดอนและคุณสุขสมรวยก็ซัดนะฮะบอกเฮ้ยคุณออกมาเคลื่อนไหวตอนนี้เฮ้ยมันช้าไปหน่อยหรือเปล่ามัน2 ปีนะคุณช้าไป2 ปีเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่และพยานที่ออกมาเมื่อวานนี้ด้วยความเคารพนะครับพยานนี่มันพยานสอบตกไม่ใช่เหรอแสดงว่าต้องมีอคติอยู่แล้วและย้อนถามว่าการรวมตัวที่เมืองทองธานีของพรรคส้มก่อนหน้านี้แหละไอ้นี่เขาไม่เรียกหัวเหมือนกันเหรอตกลงยังไงก่อนที่จะมาชี้นิ้วบอกว่าพวกเราเนี่ยหัวสวแล้วพวกคุณทำกันใช่หรือไม่คำถามก็คือว่าพยานบุคคลก็ดีคลิปวงจรปิดก็ดีเส้นทางการเงินก็ดีที่มีการเปิดออกมารวมถึงโพยต่างๆที่เป็นภาพออกมาก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับมันจะเป็นหลักฐานมากพอหรือไม่ที่จะให้ทางกกต.เชื่อว่าเฮ้ยไอ้แบบเนี้ยมันมีโอกาสนะและส่งให้กับศาลเป็นผู้ตัดสินในเดือนสิงหาคมอย่างที่บอกนะฮะถกไม่เถียงเราเป็นสื่อเราไม่ได้ชี้ว่าใครผิดใครถูกแต่เปิดพื้นที่ให้กับทุกๆฝ่ายวันนี้เรียนเชิญมา2ท่านในรายการนะครับท่านแรกครับสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับคุณพฤทธิ์วัชรศิลป์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับผู้อำนวยการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่าไอลอนะครับคุณยิ่งชีพอาชานนท์ครับสวัสดีครับคุณเปาครับขอบคุณทั้ง2ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงผมบอกออกตัวชัดเจนนะเราไม่มีหน้าที่ตัดสินแต่เราต้องการทราบว่าตกลงไอ้ข้อมูลที่ฝั่งนี้มีเนี่ยมันคืออะไรทำไมถึงทำให้เชื่อว่ามันมีการหัวหรือมีการโกงสวกันเกิดขึ้นแน่นอนให้ความเป็นธรรมกับฝั่งที่ถูกกล่าวหาด้วยนะครับทีมงานของผมพยายามอย่างสุดความสามารถในการเรียนเชิญผู้ที่ถูกกล่าวหาเพราะมีรายชื่อก่อนหน้านี้ออกมานะครับก็เรียนเชิญมาอันนี้เปิดพื้นที่แต่วันนี้เป็นคิวของคุณก่อนเอาประเด็นแรกก่อนนะครับคุณผู้ชมครับที่ทำเนียบรัฐบาลคุณผู้ชมช่วงเช้านี้นักข่าวก็ไปถามท่านนายกอนุทินเรื่องของการหัวสวถามท่านนะว่าเคยไปโรงแรมพูแมนหรือไม่ที่ซอยรางน้ำใช่ไหมท่านนายกตอบว่าอยู่โรงแรมพูแมนเป็นประจำอยู่แล้วต้องถามว่าวันไหนที่ไม่ได้ไปมากกว่าไหมแล้วมีการถามเพิ่มเติมนะเขาถามว่าอยู่ทำเนียบแล้วท่านบอกว่าอย่าถามว่าตนไปวันไหนเพราะอยู่ตรงนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก่อนที่จะเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำและยังมีบอกด้วยนะฮะอาหารที่นั่นอร่อยนะเทปัญญากิบุฟเฟ่ก็ดีนะคุ้มราคาฟังเสียงท่านหน่อยฮะดีนะโรงแรมพูแมนต้องถามว่าวันไหนผมไม่ไปอย่าถามว่าผมไปวันไหนผมก็อยู่ตรงนั้นของผมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ก่อนเข้าเป็นรองนายกด้วยซ้ำเทปปังยากิอร่อยบุฟเฟ่ก็ดีนะคุ้มราคาถามว่ากังวลไหมมันจะไปกังวลมันไม่ได้ทำอะไรจะไปกังวลทำไมรำคาญไหมรำคาญใช่รำคาญมากสมเพศท่านพูดถูกนะฮะอย่างที่เราทราบกันดีว่าก่อนหน้าที่โรงแรมพูแมนมันเป็นสถานที่สาธารณะใครก็ไปได้ท่านนายกก็ไปมาก่อนหน้านี้ก่อนที่ท่านจะเป็นนายกซะด้วยซ้ำอันนี้ให้ความเป็นธรรมกับท่านนะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงๆก็ท่านไปแล้วยังไงแล้วมันจะไปเกี่ยวอะไรล่ะท่านไปของท่านอยู่แล้วโดยที่มันเป็นสถานที่ที่เขาจะไปอยู่แล้วพยานท่านนี้ที่พูดถึงท่านนายกที่โรงแรมพูแมนบอกว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่มีการประชุมของสวที่เพิ่งได้รับเลือกใหม่ๆหลายสิบท่านผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับจำนวนพอสมควรและได้พบเห็นว่าท่านอยู่ที่นั่นด้วยนะครับส่วนท่านทำอะไรหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ถึงมีการเปิดเผยออกมาว่ามันมีการไปคุยกันว่าจะเลือกใครเป็นประธานรองประธานวุฒิอะไรเงี้ยครับผม
ก็แสดงว่าท่านก็ไม่ได้เกี่ยว ไม่รู้กับผม หรือเปล่ารู้คุณคุณผมถามแทนท่านนะ เข้าใจครับ ผมก็อยากรู้เรื่อง ตั้งหลักก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยเราหมายถึงกระบวนการอะไร ผมเรียกว่ามันว่าขบวนการโกงสว ทำไมเปลี่ยนเป็นโกงสว เพราะว่าข้อกล่าวหาที่ถูกพูดถึงณเวลานี้เนี่ยมันไม่ได้กล่าวหาแค่เพียงว่ามีการจัดตั้งเครือข่ายผู้สมัครมาทำโพยแล้วก็แลกคะแนนกันเป็นอย่างเป็นระบบเท่านั้น แต่มันมีการกล่าวหาว่ามันมีการจ้างคนมาลงสมัคร จ้างคนมาโหวตนะครับเพื่อพยายามจะเข้าไปยึดกลุ่มวุฒิสภาอันนี้ข้อกล่าวหาที่เราพูดถึงวันนี้เนี่ยผมเรียกว่าเป็นกระบวนการโกงสวซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยจากพยานหลักฐานที่เรามีไม่ว่าจะจากบุคคลที่เปิดเผยต่อสาธารณะไม่ว่าจะจากบุคคลที่ส่งข้อมูลมาให้หรือแม้กระทั่งหลักฐานกล้องวงจรปิดต่างๆเนี่ยกระบวนการนี้มันมีตั้งแต่ก่อนการเลือกระหว่างการเลือกหลังการเลือกก่อนการเลือกเนี่ยมันมีการกล่าวหาว่ามีเครือข่ายพรรคการเมืองที่มีการวางแผนพูดง่ายๆคือแบ่งทีมไปจังหวัดต่างๆ โดยเฉพาะจังหวัดขนาดเล็กนะครับเพื่อจัดตั้งหรือว่าจ้างคนมาลงสมัครพอสมัครเนี่ยมันต้องสมัครระดับอำเภอนะครับก็สมัครเข้ามาเยอะๆแล้วก็มีการโหวตให้กันและกันเพื่อผ่านมาในระดับจังหวัดแล้วก็พอผ่านระดับจังหวัดก็ไประดับประเทศ ก่อนการเลือกระดับประเทศเนี่ยก็มีข้อมูลอีกว่ามีการระดมผู้สมัครในเครือข่ายนี้ในกระบวนการนี้มารวมตัวกันในวันที่ 24-25 มิถุนายนคือ 1-2 วันก่อนการเลือกระดับประเทศตามจุดต่างๆผมเรียกว่าศูนย์ทำโพยนะครับเพื่อมีการเนี่ยตกลงกันเรื่องผลประโยชน์ก็ดีมีการมาทำโพยว่าจะต้องเลือกใครนะครับรวมไปถึงการติวเพื่อเตรียมก่อนวันเลือกวันที่ 26นะครับอันนี้คือข้อกล่าวหาเกี่ยวกับก่อนการเลือกพอมาวันเลือกวันที่ 26 มิถุนายนเนี่ยเราก็เห็นตามที่ปรากฏในคลิปกล้องวงจรปิดนะครับที่เราเห็นว่ามันมีการใช้สิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นโพยใบสั่งคือเป็นกระดาษที่เขียนเลยว่าถ้าถูกจับสลากไปเจอกลุ่มนี้จะต้องเลือกใครจากกลุ่มนั้นบ้างนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีคลิปที่เจ้าที่กกตเนี่ยไปริบโพยเนี่ยจากผู้สมัครสวแล้วก็ตักเตือนว่าก็คือตามคลิปนี้ใช่ครับซึ่งหนึ่งในผู้สมัครสวที่ยื่นนะครับพิสูจน์แล้วนะครับคลิปจริงที่ผมมีจริงมันไม่เบลอนะในเฟซในอันนี้เราขอเบลอเข้าใจครับก็คือหนึ่งในผู้สมัครสวก็คือคุณมงคลสุรสัจจะซึ่งเป็นประธานวุฒิสภาตอนนี้นะอันนี้คือข้อกล่าวหาตอนเลือกนะครับส่วนหลังการเลือกเนี่ยมันก็มีการกล่าวหาว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันมีการผมเรียกว่าเป็นการปฐมนิเทศก็แล้วกันที่เกิดขึ้นวันที่ 21 กรกฎาคมที่โรงแรมพูแมนของกลุ่มผู้สมัครขอกลุ่มสวที่ผ่านการคัดเลือกผ่านการเลือกมาแล้วมาคุยกันว่าจะเตรียมการทำงานยังไงจะเลือกใครเป็นรองประธานวุฒิสภาใครเป็นประธานวุฒิสภาและในประเด็นนี้เนี่ยพยานบุคคลที่ให้ข้อมูลตรงนี้บอกว่าเห็นคุณอนุทินปรากฏอยู่ที่โรงแรมวันที่ 21 กรกฎาคมปี 67ก็เลยนำมาสู่คำถามที่เลยถามไปที่คุณอนุทินว่าวันที่ 21 เนี่ยท่านไปที่พูแมนจริงไหมแล้วในวันนั้นเนี่ยได้ประชุมร่วมกับสวหรือเปล่าแต่วันนี้ท่านก็กลับเลือกที่จะเลี่ยงการตอบแบบเจาะจงแล้วก็ไปตอบกว้างๆว่าไปบ่อยๆ อ อยู่ ยู่แล้ว ครั้งทักทุกคนนะครับซึ่งความจริงเรื่องนี้มันพิสูจน์ไม่ยากด้วยหลักวิทยาศาสตร์คือหน่วยงานตรวจสอบอย่างกกต DSI เนี่ยความจริงสิ่งที่ควรจะทำตั้งนานแล้วเนี่ยซึ่งก็หวังว่าทำไปแล้วนะคือไปที่โรงแรมพูแมนขอคลิปกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบเลยเอางี้ด้วยความเคารพเกิดท่านไปวันนั้นจริงๆถ้าท่านบอกไปจริงอ่ะก็ไปกินข้าวไปอะไรก็เป็นคือนั่นคือคำตอบของท่านแล้วก็จบอยู่แค่นี้หรือเปล่าก็ต้องพิสูจน์ต่ออันนั้นคือประเด็นเรื่องว่าตกลงคุณโกงหรือไม่โกงสวเอางี้นะซึ่งผมไม่เคยฟันธงว่าท่านอนุทินเป็นหัวขบวนการโกงสวผมไม่เคยพูดคำนี้นะแต่ทั้งหมดบรรยากาศทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันทำให้เกิดความสงสัยอะไรได้บ้างเราก็คิดว่าควรจะมีการตรวจสอบท่านอนุทินและแกนนำพรรคภูมิใจไทยหลายท่านตกเป็นผู้ต้องหาในคดีที่ทั้งกกตและ DSI ร่วมกันสอบสวนอยู่แล้วท่านก็ไปให้การแล้วแบบที่ทุกท่านออกมาตอบไปแหละว่าเนี่ยข้อมูลเก่าพวกนี้นะเอามาเคยไปตอบที่กกตมาแล้วใช่ครับก็คือท่านถูกตั้งข้อหาแล้วไงคือมันมีเนื้อบางอย่างอยู่แต่ว่าเราเป็นประชาชนเนี่ยเราเห็นได้น้อยครับเราเห็นได้นิดเดียวเท่าที่มันออกข่าวนะครับแต่ที่มันเห็นอยู่แล้วเนี่ยก็คือกกตเขาบอกว่าคดีในมือเขาตอนนี้มีเอกสาร 90,000 หน้านะครับทีนี้มันไปถึงท่านมากน้อยแค่ไหนมันมีกล้องวงจรปิดที่โรงแรมไหมมันมีเบอร์โทรศัพท์ที่โทรหากันไหมมันมีหลักฐานการจ่ายเงินไหมที่เราเรียกร้องทั้งหมดนี้จึงบอกว่าอยากให้อันหนึ่งอยากให้ฝ่ายค้านเนี่ยไปตรวจสอบรัฐบาลให้เข้มข้นนะครับสองอยากให้กกตเนี่ยที่ถือเอกสารอยู่ 90,000 หน้าเนี่ยส่งไปศาลทั้งหมดจะได้ไปพิจารณากันที่องค์กรที่เป็นกลางก็คือศาลโอเคงั้นเอาความชัดเจนตรงนี้ก่อนคือสิ่งที่คุณโอเคคุณเป๋าตั้งธงก็คือว่าต้องการให้ตรงเนี้ยเราไม่ได้ตัดสินว่าผิดหรือถูกนะแต่คุณเป๋าก็เราบอกว่าเอาตรงเนี้ยเข้าสู่กระบวนการศาลซะถูกต้องไหมฮะเพราะว่าเราเชื่อว่ามันมีหลักฐานเพียงพอที่จะไปสู่ศาลส่วนศาลท่านจะตัดสินอย่างไรนั่นคือก็ให้ศาลตัดสินนะครับเพราะว่ากกตเนี่ยที่เป็นองค์กรที่มีอำนาจสั่งตอนนี้เนี่ยกกตเนี่ยมีที่มาจากการเลือกของสวชุดนี้นะครับแล้วกกตก็กำลังจะใช้อำนาจตัดสินว่าสวชุดนี้เนี่ยถูก
หรือไม่ถูกอย่างไรผมคิดว่าอำนาจแบบนี้มันไม่ถูกต้องชอบธรรมนะครับดังนั้นเนี่ยกกตควรจะส่งทั้งหมดไปที่ศาลถ้ามันไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะครับศาลก็จะไม่รับฟ้องแต่ต้น ถ้ามัน เคลียร์ พ กั อน ไปเลย ถ้าก็จบเลยไม่ต้องไปขึ้นศาลอะไรทั้งสิ้น แต่ถ้ามันพอมีหลักฐานอยู่บ้างบางๆ เช่นมีพยานเห็นไปที่โรงแรมนั้นโรงแรมนี้ท่านก็ไปแก้ตัวในชั้นศาลแล้วคราวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าไอ้รอจะแฉท่านหรือไม่แฉอย่างไรท่านไปบอกศาลเองว่ามันใช่หรือไม่ใช่ ถ้าอย่างนี้ถ้าสมมุติเกิดศาลท่านบอกเฮ้ยดูพยานหลักฐานสมมตินะผมไม่รู้ว่าท่านจะตัดสินไงนะแต่สมมติเกิดเป็นในทางที่แบบว่าเฮ้ยตีตกไม่ ยก ไม่ ย รั กจบครับจบ ยก ครับ จบใช่ไหม จบครับจบครับ แต่มันจะไม่จบเพราะว่าอะไร เพราะมีชาวเน็ตไปเห็นคอมเมนต์ของคุณอนุทินในเพจรักษาแผ่นดินฮะ ครับ โพสต์ว่าพวกเราขอสนับสนุนให้นายกอนุทิน และผู้ที่เกี่ยวข้องฟ้องยิ่งชีพไอลอว์จนถึงที่สุด แล้วคุณอนุทิน มีการไปคอมเมนต์ตอบบอกว่า รับทราบรับปฏิบัติครับผมใต้คอมเมนต์ตรงนี้ อะไรผมมันจะเป็นคนยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย นั่นหมายความว่า เพจรักษาแผ่นดินเพจอะไรก็ไม่รู้มันยิ่งใหญ่อย่างนี้ แต่ว่าท่านแต่เข้าใจว่าไอ้นี่เป็นท่านอนุทินตอบเองจริงๆนะเป็นเพจของท่านใช่ไหมหรือว่ามีตัวปลอมตอบมาหรือเปล่าทีมงานเรากรองนิดนึงนะ เกิดมาในชีวิตนะครับคุณทิน ฮะ ผมสสก็ไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็ไม่ใช่ ฮะ อยู่ดีๆท่านนายกพูดถึงผม3 รอบแล้วเนี่ยก็เป็นเกียรติในชีวิตฮะส่วนคดีก็ไม่เป็นไรก็มาเถอะนะครับผมเล่าให้ฟังอย่างนี้คดีหมิ่นประมาทนี่เรื่องง่ายมากนะฮะ ฮะ คดีหมิ่นประมาทเนี่ยถ้าประชาชนพูดความจริงพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะยังไงมันไม่มีโทษอะไรอยู่แล้วครับถ้าท่านผมขออย่างเดียว ท่านจะฟ้องท่านตั้งทนายฟ้องเอง อย่าไปใช้ตำรวจ อย่าไปใช้อัยการทำให้ท่านจ้างทนายฟ้อง ท่านไปศาลท่านมาเบิกความ 15 นาทีผมถาม3คำถาม ท่านครับไอ้ที่ถูกกล่าวหานี่ท่านยังไงไม่จริงท่านครับมีคนกล่าวหาท่านอย่างนี้ยังไง ท่านบอกปฏิเสธจบแล้ว จบแล้วนะครับให้มันติดไว้ ทำไมต้องเป็นให้ท่านฟ้องเองไม่ไปแจ้งตำรวจ โอ้โหคิดดูนะ เอา ถ้า ตรง คนอย่างอนุทิน คนอย่างนายก คนอย่างรัฐมนตรีเดินไปแจ้งความให้สอนอทำนะฮะตำรวจร้อยเวรอายุ 25 เพิ่งเรียนจบยศร้อยตำรวจโทเขาจะกล้าทำคดีที่มันสมมติเขาเห็นแล้วว่าเนื้อหามันไม่มีอะไรไม่เป็นความผิดเขาจะกล้าสั่งไม่ฟ้องไหมอัยการท่านไหนจะกล้าปฏิเสธท่านนายกรัฐมนตรีที่จะไม่สั่งฟ้องคดี อ๋อ นะค คุณ รับ กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเหรอถ้าสมมติเกิดไป อ๋อไม่ได้รับแน่ไม่ได้รับแน่ คือจริงๆ การไปแจ้งความทุกครั้งนะครับตำรวจที่รับเรื่องต้องพิจารณาว่าถ้าเรื่องไม่เป็นเรื่องเขาต้องไม่ทำ โอเค แต่ถ้านายกมาแจ้งใครจะไปกล้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านตั้งทนายฟ้องไปเลย ลงทุนท่านลงทุนของท่านจ้างทนาย ผมลงทุนของผมจ้างทนายของผม เอางี้ ไม่มีเรื่องใหญ่ ก่อนที่ผมจะกลับไปที่คุณไอติมสั้นๆ นิดเดียว คุณถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือเปล่าที่ออกมาเคลื่อนไหวขนาดนี้ ไม่รู้ใคร สู้กับ ใช้ ทุกฝ่าย ไม่รู้ใครใช้ ไม่รู้เห็นเขาตั้งข้อสังเกตกันนะว่าใช่หรือเปล่า ประเด็นเรื่องการเลือกสวผมคิดว่าผมพูดคนแรกๆในประเทศนี้นะตั้งแต่ปลายปี 66 นะครับตั้งแต่ยังไม่มีการเลือกสวเลยนะครับผมเป็นคนที่ติดตามรัฐธรรมนูญฉบับ 60 เห็นปัญหาของมันทุกเรื่อง แล้วออกมาเปิดเผยพยายามอธิบายว่ากระบวนการเลือกสวตามระบบนี้เนี่ยมันแย่ไง มันแบ่งกลุ่มอาชีพก็จริง แต่มีหลายกลุ่มมันก็ไม่ใช่อาชีพ ก็มีกลุ่มผู้สูงอายุมีกลุ่มสตรีมันก็มั่วไปหมด เอาคนที่ไม่ได้อาชีพเดียวกันไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันให้แล้วก็จับสลากให้เลือกกลุ่มอื่น ก็คือเลือกมั่วฮะระบบสวที่เลือกมั่วผมพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น แล้วก็รณรงค์ให้คนไปใช้สิทธิ์ของตัวเองได้ในปี 67 แล้วก็ไปนั่งอยู่หน้าไอ้ห้องเลือกระดับประเทศเนี่ย ครับ ตั้งแต่เช้าเขาก็ปิดประตูไม่ให้เข้า ดูจออะไรที่กกตถ่ายมาจอเดียวเนี่ยนั่งจนตี 5เนี่ยเห็นยืนอยู่ตรงนั้นเห็นทุกอย่างเนี่ยแล้วเดี๋ยวสักพักก็มีคนตกรอบเดินออกมาโวยวายว่าทั้งหมดนี่มันโกงมันผิดอะไร ผมอยู่ในกระบวนการนี้มาตั้งแต่แรกไม่มีต้องมีพรรคการเมืองอะไรมาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นเครื่องมือของพรรคการเมืองใน ครับ การเดินหน้าเดินเรื่องนี้ ครับ ใช่ไหมโอเคชัดเจนนะครับคุณไอติมผมขออนุญาตกลับไปที่เรื่องของหลักฐานต่างๆหน่อย ครับ นะครับว่าคุณไอติมเป็นคนเปิดภาพคลิปกล้องวงจรปิดใช่ไหมฮะในการที่เขานั่ง มี ด้วยกัน ภาคประชา ใไหม ชนอีกกลุ่มหนึ่งมายื่นกับผม แล้วผม แล้ว ก็ คุณ มา มา ตรวจ เปิด ทานแล้วก็เผยแพร่ครับ คุณจะมั่นใจเอาละคลิปในนั้นจริงเท็จอะไรยังไง แต่ถามจริงเหรอคลิปแค่นี้มันมากพอเหรอฮะมันมากพอในการที่จะให้คุณขับเคลื่อน เพื่อที่จะเอาเรื่องนี้ไปสู่ศาลได้ คือหลักฐานที่ผมมีและหลักฐานที่ผมสื่อสารไม่ได้มีแค่คลิปนี้นะครับแต่ว่าเอาหลักการก่อนว่าตอนนี้หลักฐานต้องชัดแค่ไหนนะรับ โอเคเอางี้ อย่าง เอางี้ผมขออนุญาตนิดเดียวสั้นๆ ผมไม่อยากจะเบรกอารมณ์คุณผู้ชมแล้วแต่ว่าจริงๆผมต้องพัก มันมากกว่าคลิป เอาหลักการก่อนนะ ต้องแค่ไหนถูกต้องไหมฮะ อันนี้สำคัญนะประเด็นนี้ผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ครับ ทุกฝีมือล้วนมีคุณค่า ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชุมชน
ด้วยการสนับสนุนสินค้าจากศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการผ่านกระบวนการตัดเย็บที่ได้มาตรฐานพิถีพิถันในทุกขั้นตอนผ้าคละลายมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ซ้ำใครสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ทำไมกลิ่นเหม็นอย่างนี้เนี่ย กลิ่นเหม็นแบบนี้ต้องจัดการด้วย Apps Urinol Apps Urinol ดับกลิ่นโถปัสสาวะเพื่อรสนิยมและภาพลักษณ์ที่ดีให้ห้องน้ำของคุณ ส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์อยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป กลับมากันต่อนะครับส่งไปถึงในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับคุณเป๋ายิ่งชีพนะฮะและคุณไอติมพริตนะฮะพูดคุยกันต่อเลยฮะเอาเป็นว่าหลักฐานผมถามไอ้คลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดแค่นั้นนะมันเพียงพอหรือเปล่า ครับ คือจริงเท็จแค่ไหนผมไม่รู้นะแต่มันพอเหรอฮะหลักฐาน คือหลักฐานเรามีหลากหลาย และความจริงผมเชื่อว่าหน่วยงานตรวจสอบเข้าถึงหลักฐานมากกว่าเราอีกหลายเท่านะครับแต่อยากจะชวนคิดก่อนว่าตอนนี้หลักฐานมันต้องชัดแค่ไหนเพราะว่าทุกครั้งเวลาผมเปิดหลักฐานมาเนี่ยก็จะมีบางคนมาคอมเมนต์ประมาณว่าให้ศาลเขาไปว่ากันไหมทำไมถึงต้องเอามาเผยแพร่ต่อสาธารณะก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่ณเวลานี้เนี่ยเพราะเรากังวลว่าเรื่องนี้จะไปไม่ถึงศาลเพราะว่าตอนนี้เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในมือหน่วยงานตรวจสอบก็คือกกต.ซึ่งกกต.เนี่ยมีหน้าที่ในการตัดสินใจว่าจากข้อกล่าวหาที่เข้ามาเนี่ยจะส่งเรื่องต่อไปที่ศาลเพื่อให้ไปตัดสินหรือว่าจะยกคำร้องไปเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีคณะกรรมการไต่สวนชุดหนึ่งชื่อว่าคณะไต่สวนชุดที่ 26 ทำงานร่วมกันระหว่างกกต DSI นะครับไปสืบค้นข้อมูลมาสืบสวนสอบสวนมา และมีข้อสรุปว่ามีผู้ที่เขาเห็นว่ามีมูลความผิดเนี่ย229 คน130 คนเป็นสว90 กว่าคนเป็นเครือข่ายนักการเมืองพรรคการเมืองนะครับและเขาก็เห็นว่ากกตที่เป็นคณะกรรมการ7คนเนี่ยควรจะส่งเรื่องของ229 คนนี้ไปที่ศาลนี่คือคณะไต่สวนชุดที่ 26 แต่ว่ากกต.ณเวลานี้เนี่ยยังไม่ได้มีมติส่งเรื่องไปที่ศาลแล้วได้มีการตั้งอนุขึ้นมาชื่อว่าอนุกลั่นกรองชุดที่ 36อีกคณะหนึ่งบอกว่า229 คนเนี่ยไม่มีความผิดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความกังวลว่ากกต.เนี่ยอาจจะมีการยกคำร้องทำให้เรื่องนี้มันไปไม่ถึงศาลแล้วก็ตัดตอนให้คดีโกงสวเนี่ยจบแค่ขั้นตอนนี้นะครับดังนั้นใครที่มาคอมเมนต์ว่าค่อยไปว่ากันไหมในชั้นศาลเนี่ยก็ต้องสื่อสารกลับไปว่าที่ออกมาพูดตอนนี้เพราะกลัวว่าเรื่องจะไปไม่ถึงศาลท่านคณะชุดที่ 36 ท่านไต่ตรองแล้วเนี่ยครับว่ามันไม่เข้าก็เดี๋ยวจะนำเสนอหลักฐานให้ดูนะครับว่าการที่อนุชุดที่ 36 บอกว่าไม่มีใครทำความผิดเลยเนี่ยมันดูจะค้านสายตาสังคมมากเพราะว่าเรามีหลักฐานที่มันบ่งบอกถึงการกระทำความผิดของหลายคนที่ชัดเจนทีนี้ก่อนจะเข้าสู่หลักฐานเนี่ยประโยคสุดท้ายคือว่าดังนั้นเนี่ยพอมันอยู่ที่กกตเนี่ยผมต้องย้ำว่าในเชิงหลักกฎหมายเนี่ยกกตเขาไม่ได้ต้องพิสูจน์จนสิ้นข้อสงสัยนะว่าคนนี้ผิดถึงจะส่งเรื่องไปที่ศาลแค่มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าอาจจะมีการทำการทุจริตเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องส่งเรื่องไปที่ศาลแล้วดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้ต้องถึงขั้นชัดเจน 100% ฟันธงว่ามีการทำผิดแน่นอนไม่ต้องถึงขั้นสิ้นข้อสงสัยถูกต้องไหมฮะแต่ขอให้มีหลักฐานอันเชื่อได้ว่าส่วนเชื่อได้ว่าเนี่ยศาลท่านพิจารณาครับนี่คือหลักฐานแล้วท่านไปถูกครับถูกไหมฮะถูกครับซึ่งถ้าถามว่าหลักฐานมีอะไรบ้างเนี่ยเยอะมากคงเปิดไม่ทั้งหมดในวันนี้แต่ว่าจะขออนุญาตพาไปดูคลิปเสียงคลิปหนึ่งเป็นคลิปเสียงของณเวลานั้นคือเป็นผู้สมัครสวจากนครพนมซึ่งอยู่ใน229รายชื่อนี้ด้วยเนี่ยที่โทรไปพยายามจะเสนอผลประโยชน์ให้กับผู้สมัครสวอีกคนหนึ่งในจังหวัดเพื่อให้มาร่วมขบวนการนี้แล้วคนที่เป็นคนโทรเนี่ยณเวลานี้ก็เป็นสวอยู่ด้วยนะครับผมว่าคลิปเสียงแค่50 วิเนี่ยบ่งบอกทุกองค์ประกอบของกระบวนการนี้อย่างชัดเจนมากเราพร้อมไหมลุยเลยไหมไหนๆก็ไหนๆละมาว่ามันมีการจัดตั้งกระบวนการจัดตั้งทีนี้กระบวนการจัดตั้งเนี่ยเป็นพรรคการเมืองหนึ่งซึ่งยุ่งกับยาเสพติดคือจัดตั้งหลายจังหวัดมากเลยคะแนนจัดตั้งมา
จัดตั้งมาเรียบร้อย ทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายหมดพี่ก็ได้รองท้องไว้ก่อนเลย40 แต้มไม่ได้รองฟรีเรามีค่าเบี้ยเลี้ยงให้พี่เลข6 ตัว ตอนนี้พวกผมจ่ายค่าเครื่องบินไว้ให้หมดแล้วกลุ่มนครพนมน่ะค่าเครื่องบินค่าโรงแรมผมเตรียมไว้หมดแล้วก็คืออย่างนี้อังยี่นะถ้าพี่พร้อมที่จะเป็นผู้ช่วยแจ้งมาซึ่งมีเงินเดือนให้อยู่แล้วเนี่ยซึ่งระยะเวลา5 ปีที่ผมสรุปง่ายๆนะคนเราเนี่ยทิ้งพ่อทิ้งแม่นี่ไม่เอาพ่อไม่เอาแม่นี่เยอะแต่คนที่ไม่เอาเงินนี่ผมยังไม่เคยเห็นเลยว่านี่คือหนึ่งในหลักฐานที่คุณบอกว่ามันจะชี้ว่ามันจะมีการจัดตั้งมีการคุยกันมีการเตรียมกัน ถูกครับ ในการเลือกสวครั้งนี้ใช่หรือไม่ ถูกครับและองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันมีพยานอื่นที่มาสอดรับกันยกตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่าเขามีการสัญญา40 แต้มซึ่งในเชิงคณิตศาสตร์เนี่ยจะสัญญา40 แต้มในรอบแรกได้เนี่ยต้องเป็นขบวนการที่ครอบคลุมหลายจังหวัดนะครับซึ่งก็สอดรับกับที่เราได้รับข้อมูลส่วนอื่นมาว่าขบวนการนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งครอบคลุมหลายจังหวัด2มีการเสนอเมื่อกี้มีการเสนอค่าเบี้ยเลี้ยงเลข6 หลักซึ่งก็สอดคล้องกับตัวเลขที่พยานบุคคลหลายคนพูดในเวทีวิปฝ่ายค้านมีแม้กระทั่งพยานบุคคลจากนครศรีธรรมราชคนหนึ่งที่เอาเงิน 20,000 บาทที่เขาบอกว่าเขาได้จากกระบวนการนี้มาโชว์ด้วยซ้ำแต่ที่เขาไม่ได้ที่เหลือเพราะว่าเขาไม่ได้เลือกตามโพยนะครับ3มีการพูดถึงการสปอนเซอร์ค่าเดินทางค่าตั๋วเครื่องบินเพื่อเดินทางเข้ามาตามศูนย์ทำโพย1-2 วันก่อนวันเลือกนะครับเมื่อวันก่อนเนี่ยก็มีพยานบุคคลเอาหลักฐานการจองตั๋วเครื่องบินนะครับมาให้ดูเช่นกันนะครับแล้วก็มีการพูดถึงการสัญญาตำแหน่งผู้ช่วยสำหรับคนที่มาเป็นผู้สมัครแล้วอาจจะไม่ได้เป็นสวแล้วก็มีการพูดถึงความเชื่อมโยงกับพรรคการเมืองซึ่งก็สอดรับกับตัวละครจากพยานบุคคลหลายคนที่มีการพูดถึงคนที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเนี่ยมาอยู่ในห้องจัดทำโพยต่างๆด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเนี่ย50 วิตรงเนี้ยมันบ่งบอกว่ามันมีขบวนการนี้เกิดขึ้นนะครับผมก็ชวนกลับไปคิดนะครับว่าพอหลักฐานมันชัดแบบนี้เนาะแล้วเดี๋ยวมีเส้นทางการเงินที่ไอรอเปิดเมื่อวานมีเส้นทางการเงินที่ผมเปิดเมื่อวานด้วยเช่นกันมาเสริมอีกเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงที่อนุวินิจฉัยชุดที่36เห็นทั้งหมดนี้แล้วบอกว่าไม่มีใครทำความผิดเลยแม้แต่คนเดียวผมชวนคิดแบบนี้ก่อนเคยถามไหมเคยถามไปแล้วครับแล้วได้คำตอบแล้วถามในสภาเราด้วยนะครับใช้กลไกสภาเต็มที่ถามไหมเชิญมาแล้วแต่ว่าประธานคณะอนุวินิจฉัยชุดที่36ไม่ยอมมาในขณะที่ตัวแทนของกกต.ที่มาชี้แจงในกรรมาธิการก็เป็นฝ่ายรองเลขาที่ก็ไม่ยอมชี้แจงแทนเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบจากหน่วยงานมันก็เลยเกิดความไม่ไว้วางใจว่ากกต.จะทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาหรือเปล่ายังไม่นับว่า7 คนที่ลงมติชี้ขาดเนี่ยมี4 คนนะครับเสียงข้างมากนะที่ทุกวันนี้เป็นกกต.ได้เนี่ยเพราะมีมติรับรองจากสวชุดนี้ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในสำนวนนี้นะครับมันก็มีผลประโยชน์ทับซ้อนที่ชัดเจนแล้วก็ทำให้เรามีความกังวลใจอีกประเด็นนึงก่อนที่จะกลับไปที่คุณเป่านะครับอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของพยานบุคคลพยานบุคคลเนี่ยหลายคนที่มาเมื่อวานนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นพยานบุคคลที่สอบตกครับเป็นผู้สมัครสวผู้สมัครสวที่สอบตกหรือเปล่าไม่ได้เป็นถูกต้องไหมแล้วออกมาเปิดเผยข้อมูลต่างๆเนี่ยถามแบบตรงไปตรงมาว่าจะมีน้ำหนักมากพอหรือเปล่าที่เขาจะออกมาพูดแบบนี้เพราะว่าเขาพูดนี่คือเป็นตัวบุคคลเลยนะว่ายืนยันเลยนะว่ามีอย่างนี้1 2 3 4แต่เอาตรงๆมันหนักพอหรือเปล่าเขาจะไม่มีอคติหรอเขาจะไม่รู้สึกว่าเขาสอบตกแล้วคือเหมือนหวังผลอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ2 ประเด็นแรกต้องยอมรับว่าคนที่จะเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับกระบวนการนี้ได้เยอะที่สุดก็คือผู้สมัครที่เคยถูกดึงเข้าไปในกระบวนการตัวผมเนี่ยไม่เคยถูกดึงเข้าไปในกระบวนการผมก็ไม่รับรู้เรื่องพวกนี้โดยตรงผมก็ต้องอาศัยการวิเคราะห์จากหลักฐานรอบข้างนะครับแต่ผู้สมัครสวหลายคนที่ถูกดึงเข้าไปเนี่ยเขาก็จะอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็สามารถเล่าให้ฟังได้ดังนั้นต้องยอมรับตรงนี้ก่อนนะครับประเด็นที่2เนี่ยคือเราก็คงไปฟันธงเจตนาของแต่ละคนไม่ได้หรอกว่าเป็นเพราะอะไรที่เขาเอาข้อมูลมาเปิดเผยแต่ผมคิดว่าเราพิจารณาตัวสาระของข้อมูลเขาได้เช่นเนี่ยพอมีอย่างเมื่อวานเนี่ยมีผู้สมัครสวจากภูเก็ตที่เขาเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเขาซื้อตั๋วจะมาเองที่กทมแล้วอยู่ดีก็มีอดีตผู้สมัครสสจากพรรคภูมิใจไทยเนี่ยโทรไปบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อตั๋วให้นะครับเขาก็มีหลักฐานให้ดูว่าตั๋วใหม่มันเป็นยังไงแล้วก็เขาบอกว่าพอมาถึงกทมเนี่ยมีการไปล่องเรือทานข้าวเย็นกันเขาก็เอารูปมาให้ดูว่ามีรูปเขากับรูปนักการเมืองดังกล่าวเนี่ยอยู่บนเรือนะครับดังนั้นเนี่ยโอเคแหละเพื่อให้ความเป็นธรรมอาจจะไปล่องเรือกันด้วยเหตุผลอื่นเราก็ไม่รู้แต่มันก็พอมีหลักฐานที่พอมายืนยันว่าคำพูดของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคำพูดลอยๆหรือแม้กระทั่งเวลาบอกว่ามีใครอยู่ในห้องไหนทำโพยเนี่ยผมไปรวบรวมมาแล้ว7 ศูนย์ทำโพยนะครับสไลด์ที่14นะครับ7 ศูนย์ทำโพยเนี่ยโรงแรมกรุงศรีริเวอร์อยุธยาโรงแรมทาราแกรมปทุมธานีเนี่ยคือผมคิดว่าหน่วยงานควรจะต้องไปเอาคลิปกล้องวงจรปิดมาผมหวังว่าเขาทำไปแล้วนะหวังว่าไม่ต้องรอผมมาพูด
ทำไปแล้วแล้วก็จะพิสูจน์ได้ว่าตามโรงแรมเหล่านี้วันที่ 24-25 มิถุนายนเนี่ย ครับ มีใครเดินทางเข้าออกบ้างแค่นี้ก็พิสูจน์ได้ในระดับหนึ่งแล้วว่าพยานบุคคลเนี่ยพูดจริงหรือเท็จแค่ไหน โอเค ผมไป ที่ มาแล้วด้วยผมไป นี่ มาแล้วด้วยที่โรงแรมครับไปเช็คว่ามีกล้องวงจรปิดจริงๆครับ ไปเองมี คือ เอง เห็นคลิปไม่ได้แต่ว่าเช็คได้ว่ามีกล้องอย่างน้อยมั่นใจว่ามีกล้อง ยังไงคุณปา มีพยานท่านหนึ่งที่บอกว่าตอนเขาไปให้การเนี่ยDSI เอาภาพกล้องวงจรปิดที่โรงแรมมาเปิดให้เลย มาเปิดให้ดูทุกพฤติกรรมของเขาแล้วก็ถามเขาว่าอยู่ตรงไหนเวลาไหน ดังนั้นถ้าถามว่ากล้องมีไหมมีครับ แต่เราไม่มีอำนาจเข้าถึงมันอยู่ในสำนวนกกตนั่นแหละ โอเค ครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ คุณพาราดอนปริศนานันทกุลนะฮะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และท่านเป็นสสของอ่างทองด้วยนะครับพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์บอกว่าการที่คุณยิ่งชีพนะออกมาทำแบบนี้เขาฟ้องแน่นอน พร้อมบอกว่าข้อมูลที่คุณเปิดมาเมื่อวานเนี่ย ครับ มันเรื่องเก่าทั้งนั้นฟังเสียงคุณแบทหนะฮะ ไม่เห็นเมื่อวานคุณปาเขาออกมาพูดถึงเรื่องหัวสวอีกรอบค่ะในเสวนาที่สภาเมื่อวานเรื่องเก่าทั้งนั้นมีพูดชื่อพวกรัฐมนตรีพวกที่แบบด้วยค่ะเหมือนมาย้ำข้อมูลอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เรื่องเก่าทั้งนั้นครับเหมือนทางเรื่องเก่าแต่เขาก็แบบเอาหลักฐานมาเปิดตรงนี้ครับผมก็เรื่องเก่าทั้งนั้นนะครับ แต่ยืนยันเดินหน้าฟ้องแน่นอนภายในสัปดาห์นี้เลยไหมคะ เดี๋ยวหารือกันอีกที นี่คุณแบทนะบอกมันเป็นเรื่องเก่าคุณยิ่งชีพ แล้วไปมันเผอิญมันไปเข้ากับสิ่งที่คุณสุขสำรวยพูดเหมือนกันนะนี่ออกมาพูดมันช้าไปหน่อยหรือเปล่าคุณไอติม2 ปีค่อยมาพูดเอาข้อมูลที่เขาพิสูจน์มาแล้วพูดจบไปแล้วพิสูจน์มันจบไปแล้วนะครับแล้วเขาก็บอกว่าคุณไอติมเลือกที่จะไม่เอาความจริงมาพูดทั้งหมดตกลงมันยังไงเอาประเด็นแรกก่อนเอาคุณพาราดอนก่อนคุณยิ่งชีพก่อนนะ เรื่องเก่าครับ เรื่องเก่า เรื่องเก่าแปลว่ามันมีที่มาไง มันไม่ใช่เพิ่งอยู่ดีๆ ผมก็พูดออกมาเป็นคนแรกทางนั้นที่นี่นะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งทุกท่านที่ถูกเอ่ยถึงเคยเป็นผู้ต้องหาและไปให้การถูกเรียกไปสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องเก่าเนี่ยผมก็ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยไม่ได้พูดเป็นครั้งแรกแต่ผมไม่ได้พูดครั้งแรกและมีคนอื่นอีกมากที่พูดมาแล้ว ดังนั้นคำที่บอกว่าเรื่องเก่าเป็นคำยืนยันว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่ผมอยู่ๆก็กุขึ้นมาเองนะครับขอดูเมื่อวานนิดนึงได้ไหมจริงๆเมื่อวานเนี่ยเรื่องเก่าไหมเรื่องเก่านะฮะเมื่อวานจริงๆผมไม่ได้พูดถึงท่านพาราดอนแม้แต่คำเดียวเลยเพราะผมไปพูดถึงท่านอื่นอยู่นะค แต่ รับ อาจจะหมายความว่าคุณแบทเขาอาจจะติดตามอยู่แล้วเพราะเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่รับผลกระทบ ครับ นึกออกปะเขาก็ ใช่ บอกให้ท่านเสียชื่อเสียง ก็ คุณมา วัน กล่าวหาพรรคภูมิใจไทยนู่นนี่นั่นท่านก็เลยบอกเฮ้ยจริงๆมันถูกพิสูจน์มาแล้วซึ่งมันไปสอดคล้องกับคุณสุขสำรวยไงว่ามันเรื่องเก่ามันจบไปแล้ว ใช่ไม่จบอะไรเลยก็อยู่ในมือกกตนี่ไงอยู่ในมือคีย์สำคัญตอนนี้คือกกตจะยกฟ้องทุกคนแล้วไม่ให้หลักฐานทั้งหมดถูกนำเสนอต่อศาลหรือไม่ที่เรามีเป็นแค่เศษเสี้ยวนิดเดียวเทียบกับที่กกตมี 90,000 หน้าแล้วเราต้องการให้ทั้งหมดนี้ส่งไปศาลนี่คือข้อเรียกร้องนะครับไม่ได้มีข้อเรียกร้องอะไรต่อท่านพาราดอนท่านสุขสำรวยเลยนะครับ เอาให้ชัดตรง อย่างเมื่อวานเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมพูดเรื่องเก่าหรือเปล่า ยังไง แต่ว่า แล้วคุณพูดมาเดี๋ยวทีมงานของเรา โอเค เปิดภาพ เมื่อวานเนี่ยผมพูดคือก่อนหน้าเนี้ผมพูดว่ารัฐมนตรีท่านไหนมีพยานมีใครเห็นอะไรบ้าง ก็มีคนออกมาบอกว่าผมไม่มีเส้นทางการเงิน ผมไม่มีหลักฐานมีฮะเส้นทางการเงินก็มีระดับหนึ่งนะครับอย่างเช่นที่ชัดเจนเนี่ยก็คือกรณีที่สุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอวิภาวดีนะครับคือมีบุคคลคนหนึงเนี่ยชื่อคุณสุบินศักดานะครับโอนเงินไปให้ผู้สมัครสวจากอำเภอเดียวกันคืออำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีในวัน1 วันก่อนการเลือกระดับจังหวัดเป็นชุดๆนะครับโอน 8,000 6,000 4,000 2,000 บางอันเขาก็บอกว่าเป็นการคืนเงิน บางอันก็บอกว่าซ่อมรถซื้อปุ๋ยเช่าพระเครื่องบริการนวด 2,000 บาทนะครับรวมถึงเนี่ยคือพอไปดูทั้งหมดทั้งปวงแล้วเนี่ยก็เป็นผู้สมัครที่กำลังจะไปใช้สิทธิ์โหวตในวันรุ่งขึ้นกันทั้งนั้นเลยที่ได้รับเงินเป็นเซตนะครับซึ่งคุณสุบินศักดาเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ทราบว่าอะไรยังไงก็ไปเซิร์ช Google เลยนะฮะก็เห็นรูปของท่านที่ท่านลงไว้เองนะฮะคือท่านสุบินเนี่ยก็มีภาพถ่ายของท่านไปทำอะไรท่านก็ลงภาพนะครับเนี่ยภาพถ่ายของท่านเนี่ยก็เห็นว่าหน้าอกเนี่ยท่านเขียนหน้าอกข้างซ้ายเนี่ยโลโก้ภูมิใจไทยนะครับหน้าอกข้างขวาเนี่ยเขียนว่าเป็นผู้ช่วยสสพิชัยชมพูพลก็คือสสสุราษฎร์ธานีของพรรคภูมิใจไทยนะครับผมก็เลยเรียนถามท่านพิชัยว่ารู้จักไหมเนี่ยคนเนี้ยเขาแอบอ้างเอาเสื้อท่านไปใส่แล้วก็ไปไล่โอนเงินให้คนนั้นคนนี้หรือเปล่าหรือว่าท่านรู้เห็นหรืออะไรอย่างไรผมคิดว่าเวลาถามผมว่ามีหลักฐานไหมมีเส้นเงินไหมมีเยอะกว่านี้ก็มีแต่ก็เอาทีละเรื่องผมไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองกับ
ท่านสุบินกับท่านพิชัยกับท่านพราดอนท่านสุขสมรวยคนไหนไม่มีนะฮะทั้งหมดทั้งปวงต้องการจะบอกให้รู้ว่าจริงๆเรื่องนี้มีหลักฐานเยอะมากที่ผมพูดไปแล้วและจะพูดอีกมีแค่นิดเดียวแต่กกตมี 90,000 หน้าส่งฟ้องเถอะครับก็มีบางคนที่คอมเมนต์บอกว่าข้อมูลเหล่านี้หลักฐานเหล่านี้เอามาเปิดทำไมก็ให้เป็นกระบวนการไปเลยสิอันนั้นคือสิ่งที่เขามีคนคอมเมนต์เข้ามาแบบนี้ก็ถ้าทุกอย่างมันเดินถูกต้องตั้งแต่แรกซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับยังไม่รู้นะว่าตกลงกกตในเดือนสิงหาคมคือเดือนหน้าใช่ไหมที่เขาตีกรอบไว้คร่าวๆว่าท่านกกตเนี่ยจะว่าอย่างไรเรายังไม่รู้ถูกต้องไหมครับกลายเป็นว่าออกมาตีโพยตีพายว่าเฮ้ยเหมือนกับว่าเขาจะไม่ทำหรือเปล่านี่คือคำถามคุณผู้ชมครับอีกประเด็นหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพรรคส้มก็หัวเหมือนกันนี่ก่อนที่จะมีการเรื่องสวก็มีการคล้ายๆกันอ่ะคือมีการคุยกันดูว่าอุดมการณ์ตรงกันไหมนู่นนี่นั่นจนกลายเป็นว่าอ้าวสุดท้ายคุณก็หัวแต่สุดท้ายคุณน่ะไม่ได้ไงแล้วพอคุณไม่ได้คุณก็มาซัดคนที่เขาอาจจะทำวิธีการคล้ายๆกันหรือเปล่าผมไม่รู้นะนี่คืออาจารย์ธนพรศรียางกูลเป็นคนพูดเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาฟังครับฉลองครบรอบ 5 ปีถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง799 บาทคุณจะได้รับไอเทม4รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจสั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอน นิทานเรื่องคิดดีกับเครื่องยนต์ร่างกายเช้านี้คิดดีออกไปวิ่งเล่นแต่เขากลับเหนื่อยง่ายและปวดท้องเพราะถ่ายไม่ออกเมื่อถึงเวลาอาหารกลางวันคุณแม่จัดเมนูข้าวผัดหมูผัก3 สีแม่ครับคิดดีไม่อยากกินผักคิดดีจะกินแต่หมูกับข้าวจะได้มีแรงวิ่งคุณแม่มานั่งข้างๆพร้อมกับหยิบรถของเล่นคันโปรดของคิดดีขึ้นมาคิดดีร่างกายเราก็เหมือนรถคันนี้นะจ๊ะหมูหรือแป้งช่วยให้รถวิ่งได้แต่ผักคือน้ำมันหล่อลื่นที่ทำให้เครื่องยนต์สะอาดนะถ้าเครื่องยนต์สะอาดคิดดีก็จะวิ่งได้นานไม่เหนื่อยง่ายและผักจะช่วยกวาดพุงให้ถ่ายง่ายไม่ปวดท้องด้วยนะคิดดีนิ่งฟังและเริ่มคิดตามเขาเริ่มเข้าใจว่าร่างกายต้องการผักไปช่วยดูแลระบบข้างในผักนี่จะไปช่วยให้คิดดีวิ่งเร็วใช่ไหมครับแม่ใช่แล้วจ้าลองดูสิลูกคิดดีมองผักกับเนื้อสลับกันก่อนจะตัดสินใจตักผักเข้าปากเขาตั้งใจเคี้ยวเพื่อให้สารอาหารไปช่วยซ่อมแซมร่างกายคิดดีเรียนรู้ว่าการกินผักไม่ใช่เรื่องของการถูกบังคับแต่คือการเลือกสิ่งดีๆให้ร่างกายตัวเองนิทานเรื่องคิดดีกับเครื่องยนต์ร่างกายเช้านี้คิดดีออกไปวิ่งเล่นแต่เขากลับเหนื่อยง่ายและปวดท้องเพราะถ่ายไม่ออกเมื่อถึงเวลาอาหารกลางวันคุณแม่จัดเมนูข้าวผัดหมูผัก3 สีแม่ครับคิดดีไม่อยากกินผักคิดดีจะกินแต่หมูกับข้าวสนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์ถูกใจเหมียวกลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับอยู่กับคุณไอติมพริตนะฮะและคุณเป๋ายิ่งชีพนะคุณผู้ชมพูดคุยกันต่อนะครับแต่ก่อนที่จะไปถามคำถามต่อไปนะครับก็ให้ความเป็นธรรมอีกครั้งหนึ่งคือเรียนเชิญตั้งแต่ต้นรายการจริงๆเราเรียนเชิญกันมาตลอดนะครับทางด้านของฝั่งของรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพระดอนปริศนานันทกุลนะฮะเรียนเชิญท่านนะฮะอันนี้เรียนเชิญออกสื่อเลยนะผ่านนะครับว่าท่านก็เคยให้เกียรติรายการของผม 2-3 รอบนะก่อนหน้านี้นะครับก็เรียนเชิญท่านนะฮะคุณสุขสมรวยด้วยนะฮะคุณพิชัยด้วยนะครับยังไงทีมงานช่วยติดต่อหรือว่าท่านอนุทินชาญวิรกูลถ้าท่านจะให้เกียรติรายการถกไม่เถียงสักครั้งหนึ่งนะมาพูดคุยประเด็นนี้นะครับให้ความเป็นธรรมครับวันนี้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับเราไม่ได้ตัดสินว่าใครผิดใครถูกต้องไหมครับแต่วันนี้ฟังความจากของคุณเป๋าและคุณไอติมคือกำลังจะบอกว่าตอนนี้อีกไม่กี่วันก็คือเดือนหน้าเข้าใจว่ากรอบเวลาคือเดือนหน้าภายในเดือนหน้านี้นะครับก็คือทางกกตเนี่ยจะชี้ละว่าสุดท้ายสุดเนี่ยหลักฐานต่างๆที่มีอยู่ในมือเนี่ย
จะส่งฟ้องศาลหรือไม่กับกรณีที่เกี่ยวข้องกับสวตรงนี้ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเรียกร้องคือบอกเฮ้ยหลักฐานที่เรามีทั้งหมดเนี่ยมันเพียงพอต่อการที่จะไปยื่นต่อศาลแล้วใช่ไหมผมเข้าใจถูกใช่ไหมฮะถูกครับ ถูกต้องไหม ซึ่งไม่ใช่แค่เราบอกคณะไต่สวนชุดที่ 16 โอเค ก็บอกครับ บอกงี้เข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ได้บอกนะครับว่าท่านกกตเนี่ยจะส่งหรือไม่ส่งนะผมไม่รู้ไม่มีใครรู้จนกว่า ใช่ครับผมไม่รู้ จนกว่าเดือนหน้าถูกต้องไหมเพียงแต่คุณกำลังจะออกมาเคลื่อนไหวบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะกลัวเกรงว่าอันนั้นคือความกลัวของตัวเองไงเกรงว่าถูกต้องไหมว่าอาจจะไม่ส่ง มันเห็นท่ามันเห็น มันเห็นทรงใช่ไหมมันเห็ จาก นทรง คณะอนุ 36นะครับ โอเคอันนี้อย่างที่ผมบอกผมพูดแทนไม่ได้ เราก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆเราไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาวันที่ 25 นะครับอาจารย์ธนพรศรีอังกูลอาจารย์จ๊ะให้ความเห็นว่าในปี 2567 นะฮะกลุ่มการเมืองหลายฝ่ายนะท่านย้ำอย่างนี้นะครับรวมถึงเครือข่ายสีส้มเอาตรงๆพรรคประชาชนน่ะต่างมีความพยายามที่จะจัดทีมผู้สมัครและบริหารคะแนนอย่างเป็นระบบเช่นเดียวกันมีการจัดงานอย่างเปิดเผยด้วยนะมีการเช่าสถานที่เมืองทองธานีนะแต่กลับมีการอธิบายว่าเป็นการสร้างความรู้จักและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างผู้สมัครขณะที่การรวมกลุ่มของฝ่ายตรงข้ามกลับถูกตีตราว่าเป็นกระบวนการหัวเอาง่ายๆอาจารย์จ้ากำลังจะบอกเดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่แค่ฝั่งของภูมิใจไทยหรือเปล่าที่มีการเจอกันแลกเปลี่ยนความรู้กัน ระหว่างผู้สมัครพรรคอื่นๆค่ายอื่นๆสายอื่นก็ทำนี่เนี่ยนี่คุณยิ่งชีพป่ะเนี่ยใช่รูปผมพูดก่อนได้ไหมก็เลยอาจารย์จ้าก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วมันแตกต่างตรงไหนคุณเมื่อเพียงแต่ว่าระบบการเลือกสวนี้เป็นระบบที่พิสดารแปลกประหลาดผมถามพี่น้องประชาชนมีใครได้โหวตบ้างพวกเราไม่ได้โหวตนะครับพวกเราไม่มีสิทธิ์โหวตแต่ว่าระบบนี้บอกให้คนที่จะโหวตได้คือผู้สมัครเท่านั้นไอรอทำกิจกรรมทำแคมเปญครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ไม่ได้ร่วมกับไอติมแต่ว่ามีคนมาช่วยหลายคนนะครับในงานของผมตั้งชื่อแคมเปญว่าสมัครเพื่อโหวตผมชวนทุกคนที่อยากมีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกสวไปสมัครเพื่อจะเข้าไปโหวตแต่ส่วนคุณจะโหวตอะไรเรื่องของคุณอยากจะโหวตอะไรโหวตไปเลยโหวตไปเลยเป้าหมายคือให้ประชาชนมีสิทธิ์มีส่วนร่วมในการเลือกสวได้แล้วใครจะโหวตเมื่อไหร่ก็โหวตไปฮะนะครับทีนี้อะไรจะอะไรก็เรื่องของก็โหวตไปผมไม่เคยชี้นำไม่เคยจ่ายตังค์ไม่เคยให้เงินใครนะครับทุกคนทีนี้พออีกจุดบอดหนึ่งก็คือเวลาที่คนจะโหวตเนี่ยเขาจะรู้ได้ยังไงตามระเบียบของกกต.ห้ามพูดคุยกันห้ามโพสต์ Facebook ห้ามออกอากาศอะไรทุกอย่างไม่ให้เลยนะครับเราก็เลยพยายามจัดกิจกรรมที่ทุกคนมาเจอกันแล้วต่างคนต่างแนะนำตัวเราเป็นเพียง organizer เราบอกให้ทุกคนมานั่งแล้วมีเวลาเท่านี้จำกัดทุกคนพูดเวลาเท่ากันแล้วแนะนำตัวกันใครอยากแนะนำตัวอะไรพูดเลยเวลาเขาจะโหวตเขาจะได้เลือกได้อย่างถูกต้องเขาจะได้มีส่วนร่วมได้อย่างเต็มที่นะครับพี่ปาล์มชลนัทที่รูปเมื่อกี้เนี่ยผมไม่รู้จักเขามาก่อนเลยนะผมเจอครั้งแรกตอนไปออกรายการทีวีสักทีวีด้วยกันนะครับเนี่ยผมไม่รู้จักเขามาก่อนเลยนะคืออยู่ดีๆเขาก็ไปสมัครสวแล้วก็ไปเจอกันในรายการทีวีก็รู้จักกันแค่นั้นนะครับเสร็จแล้ววันที่เลือกนี่คือวันเลือกระดับประเทศนะวันเลือกระดับประเทศผมก็ทำกิจกรรมไปขอบคุณทุกคนที่เดินไปสมัครเพื่อโหวตส่วนเขาจะโหวตอะไรเรื่องของเขาแล้วเขาก็เดินมาเจอผมเขาถ่ายรูปกับผมเนี่ยครับคุณทีมจะเสริมตรงนี้ไหมก็ทำกิจกรรมคล้ายๆกันนี่เขาก็มองว่าคล้ายๆกันนี่ก็เหมือนกันเนี่ยอาจารย์จ๊ะพูดอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้อยู่ในกิจกรรมเหล่านี้นะผมจะตอบรายละเอียดไม่ได้แต่ผมขอยืมประโยคของท่านนายกประโยคนึงมาใช้ตอบคำถามคุณทินว่าคือปิดชื่อถือพฤติกรรมผมคิดว่าเราตั้งหลักกันก่อนนะครับว่าพฤติกรรมที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยอะไรถูกอะไรผิดครับผมว่าพฤติกรรมหนึ่งที่ทุกฝ่ายเลยครับน่าจะเห็นตรงกันว่าผิดกฎหมายแน่นอนก็คือการโกงสวถ้าเจาะจงกว่านั้นคือการจ้างคนมาสมัครแล้วก็บอกว่าเนี่ยเอาเงินตรงนี้ไปนะมาลงสมัครแล้วก็โหวตให้กับตัวเลขตามโพยนี้อันนี้น่าจะทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าผิดถูกไหมครับอีกขั้วหนึ่งพฤติกรรมอีกขั้วหนึ่งคือการที่ประชาชนคนหนึ่งบอกว่าจะมีการเลือกสวนะใครที่คุณสมบัติครบไปสมัครกันเยอะๆอันนี้ทุกฝ่ายน่าจะเห็นตรงกันว่าไม่ว่าใครทำก็ไม่ผิดนะครับแน่นอนมันอาจจะมีจุดกึ่งกลางที่ก็ต้องเอากฎหมายมาตีความว่าอะไรผิดไม่ผิดอันนั้นก็ว่ากันไปแต่ผมยืนยันมาตลอดตั้งแต่ผมออกมาสื่อสารเรื่องนี้นะครับว่าหากใครก็ตามไม่ว่าจะถูกมองว่ามีความคิดทางการเมืองแบบไหนนะครับมีพฤติกรรมอันควรเชื่อได้ว่าได้กระทำการลงไปที่มันสุ่มเสี่ยงจะผิดกฎหมายเนี่ยกกต.ก็ต้องดำเนินการด้วยมาตรฐานเดียวกันกับทุกฝ่ายนะครับอันนี้คือสิ่งที่ยืนยันมาตลอด
แล้วสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อสารในช่วงเวลานี้ก็คือว่าเราเห็นว่าไอ้ขบวนการโกงสบที่เรากำลังเปิดณเวลานี้เนี่ยมันมีหลักฐานหรือร่องรอยของพฤติกรรมที่เราเห็นว่ามันผิดกฎหมาย แล้วกกตนั้นก็ควรจะส่งเรื่องไปที่ศาลนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมพูดคนเดียวในคณะไต่สวนชุดที่ 16 ที่เขาทำงานกันระหว่างกกต DSI เนี่ยเขาสอบสวนกันมาละเอียดเนี่ยเขาก็เห็นว่ามีอย่างน้อย229 คนส่วนที่มาถามว่าข้อมูลเก่า2 ปีที่แล้วผมถามคุณทินแบบนี้ว่าถ้า2 ปีที่แล้วคุณโดนโกงมีการทุจริตเกิดขึ้นคุณโดนโกงแล้วเรื่องยังไปไม่ถึงศาลยังอยู่ในระหว่างกระบวนการยังไม่มีคำตอบใดๆยังไม่มีข้อสรุปใดๆยังไม่รับความเป็นธรรมเนี่ยต้องหยุดพูดไหมครับคุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ YouTube Terro Digital ใน Facebook จบแล้วเหรอ อันนี้จบทางทีวีเดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์เดี๋ยวพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับอันนี้ผมไม่ได้แทรกไม่ได้ตัดใครไม่อะไรนะครับผมกำลังจะใช้เวลาช่วงจังหวะชิงจังหวะ ให้คุณผู้ชมเป็นที่ออนไลน์นะฮะเพราะคุณผู้ชมหลายท่านบอกเหลือเกินว่าผมชอบแทรกชอบเบรกพวกคุณเนี่ยอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวคุณพูดแล้วเดี๋ยวผมจะโดนกล่าวว่าผมเบรกพวกคุณนะครับเอานี้ประเด็นที่คุณไอติมพูดนะฮะคือประเด็นที่คุณสุขสมรวยโต้กลับนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะในฐานะสสอำนาจเจริญนะครับก็พูดถึงกรณีที่คุณไอติมกล่าวถึงการกินเลี้ยงที่จังหวัดอำนาจเจริญเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมปี 67 โดยบอกว่าเป็นงานรณรงค์ใส่ผ้าขาวม้าและภายในงานมีการไลฟ์สดตลอดทั้งงานพร้อมทั้งบอกว่าการเมืองฝ่ายตรงข้ามได้นำประเด็นนี้ไปร้องกกต.แต่ตัวเธอไม่เคยถูกเรียกสอบนะเพราะในงานซึ่งมีการไลฟ์ตลอดทั้งงานเนี่ยไม่มีการพูดถึงเรื่องสวพร้อมบอกว่าคุณไอติมช้าไปหน่อยนะคะ2 ปีค่อยมาพูดเอาละเดี๋ยวพักสักครู่ในออนไลน์มาเจอกันนะครับทีวีขอบคุณทั้ง2 ท่านก่อนครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไอประเด็นเนี่ยประเด็นส้มหัวเปิดรูปอะไรเนี่ยจะตอนนี้เดี๋ยวขอตอบเรื่องคุณสุขสมรวยกันนะไม่เดี๋ยวก่อนนะคุณต้องเข้าใจผมก่อนแล้วผมเข้าใจคุณผมให้คุณพูดแน่ทางออนไลน์ตอนนี้ไม่มีข้อจำกัดเรื่องของวันต้องเบรกโอเคนะครับรายการถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามพอจะทราบนะฮะว่ารายการของเราอยู่ได้เพราะสปอนเซอร์คือมีอะไรครับมีโฆษณาทางทีวีใช่ไหมครับที่ต้องเบรกแล้วมันเป็นกฎของกสทช.อะไรด้วยนะครับที่เราต้องเบรกข้อที่1ข้อที่2ผมมีสปอนเซอร์ป้ายที่ต้องวางแต่ละเบรกผมต้องบริหารเวลาในแต่ละเบรกให้เท่าเทียมกันผมเลยบางอย่างคือพูดปุ๊บไม่เรื่องเวลาไม่เป็นไรคุณจะเบรกเมื่อไหร่คุณต้องเบรกแล้วเป็นหน้าที่คุณเดี๋ยวผมเสร็จปุ๊บตรงเนี้ยเดี๋ยวถ้ามีค้างคาอะไรคุณเป๋าคุณไอติมจัดเต็มโดยที่ไม่มีใครเดี๋ยวโอเคไหมครับอันนี้คุณยังค้างเรื่องประเด็นภาพถูกต้องปะผมไม่แน่ใจนะนี่เราออกอากาศอยู่ปะอันนี้ออนไลน์อยู่ออนไลน์อยู่ครับออนไลน์ได้ยินอยู่ได้ยินครับได้ยินไม่เป็นไรผมเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าคุณทินอ่านตอนที่ขึ้นรูปผมเนี่ยแล้วใช้เวลาอ่านอาจารย์จ๊ะเนี่ยนานกว่าที่ผมพูดนะไม่เป็นไรผมพูดใหม่นะได้ผมพูดใหม่นะคือไม่คุณอ่านสั้นๆดิคุณอ่านเท่าที่ให้ผมพูดดิคือคุณกลัวทางโน้นไม่แฟร์ทางโน้นคุณกลัวคำชี้แจงของทางโน้นไม่มีพื้นที่พอแต่ผมรู้สึกว่าคุณอ่านนานกว่าที่ผมพูดนะไม่เป็นไรผมเล่าใหม่นะนี่นะนี่นะช่างมันเดี๋ยวผมไปย้อนดูวินาทีเองแต่ว่าผมอธิบายผมจะบอกว่าเดี๋ยวเข้าแล้วใช่ไหมไม่รู้อ่ะพร้อมยังโอเค5 4 3 2กลับมากันต่อนะครับในช่วงออนไลน์ถกไม่เถียงนะครับยังอยู่กับ2 ท่านนะครับคุณยิ่งชีพอาชานนท์นะฮะผู้อำนวยการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือไอลอนะครับและสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับคุณพฤทธิ์วัชรศิลป์คุณไอติมนะครับเอาละเรากำลังพูดถึงประเด็นของสวซึ่งตอนนี้บอกเป็นโกงสวไม่ใช่หัวสวแต่เป็นการโกงเลยนะครับเพราะว่ามีหลักฐานต่างๆที่ชี้ชัดว่าทางด้านของกกต.เองถ้าดูแล้วเนี่ยทางฝั่งนี้ก็บอกให้มันไม่มีเหตุผลที่จะไม่ยื่นศาลนะครับอันนี้ก็คือว่ากันไปส่วนกกต.เองก็น่าจะมีมติในเดือนหน้านะครับว่าจะส่งศาลหรือไม่ส่งศาลนะครับชอบดูไอ้นี่ชอบดูคอมเมนต์ใช่ไหมคอมเมนต์เข้ามาสั่งฟ้องสวนะฮะแฮชแท็กสั่งฟ้องนะฮะไม่ใช่ส่งฟ้องมีไม่หันอากาศด้วยนะโอเคแล้วเราพูดคุณหลายประเด็นนะฮะคุณผู้ชมครับเรื่องถึงเส้นทางการเงินเรื่องถึงคลิปหลักฐานต่างๆนะครับรวมถึงคุณพาราดอนพูดว่าอะไรยังไงนะครับแต่มีประเด็นหนึ่งก็คือพรรคส้มก็หัวที่อาจารย์ธนพรศรียังกูลเป็นคนพูดอาจารย์จ๊ะนะครับแล้วก็ให้ทั้ง2 ท่านได้แสดงความคิดเห็นเบื้องต้นก่อนนะครับแต่ตอนนี้อยากจะขยายเพิ่มเติม
นะฮะ ในความเข้าใจของผม โอเค เนี่ย เชิญ ใน ครับ ความเข้าใจ เชิญ ของผมไม่รู้คุณทราบหรือเปล่า ครับ ไม่มีแกนนำหรือสสของพรรคสีส้มคนไหนที่ถูกดำเนินคดีหรือถูกตั้งข้อกล่าวหานะครับแต่มีผู้สมัครสวที่เห็นแคมเปญของผมเนี่ยแล้วถูกตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยถูกเรียกไปสอบเนี่ยเยอะนะครับแล้วเขาก็ติดต่อมาผมก็ไม่รู้จักเขานะฮะคือเขาก็เห็นแคมเปญว่าให้ไปสมัครเพื่อโหวตเขาก็ไปสมัครเขาก็โหวตอะไรของเขาผมก็ไม่ทราบนะฮะเสร็จแล้วเขาโดนเรียกเขาก็ติดต่อมานู่นนี่นั่นโน่นซึ่งอัปเดตเท่าที่ทราบนะฮะก็คือสั่งไม่ฟ้องไปหมดแล้วคือกกตที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยสั่งไม่ฟ้องไปหมดแล้วไม่มีอะไรค้างคาแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยจึงเคลียร์ได้ว่าไอ้กระบวนการโกงหรือการทำผิดกฎหมายก๊กอื่นเนี่ยไม่มีอะไรแล้วตอนนี้มีคดีที่ค้างอยู่หลักๆก็คือคดี229คนที่แกนนำพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นคนถูกข้อกล่าวหาผมขอใช้สิ่งที่คุณพูด ครับ ถามอาจารย์จ๊ะ ได้ แต่ไม่ใช่วันนี้นะเพราะว่าเราพยายามนัดอาจารย์จ๊ะมาให้มาไม่รู้วันไหนแต่ว่ามาจะเอาสิ่งที่จะเอาสิ่งที่คุณพูดเดี๋ยวผมจะถามอาจารย์จ๊ะเพราะว่าแน่นอนอาจารย์จ๊ะพูดแบบนี้ผมก็จะอยากถามเหมือนกันไงว่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกันตรงไหนล่ะอันนึงคือไม่มีคนที่โดนฟ้องอะไรเลยแต่อีกอันนึงคือโดน200 กว่าคนอาจารย์จ๊ะจะอธิบายยังไงอันนี้ผมถามแน่นอนนะครับโอเคมีอะไรต่ออีกไหมให้กับกรณีไม่โอเคมีนี่เป็นเทคนิคเบี่ยงประเด็นนะฮะแล้วผมเรียกร้องไปยังสื่อมวลชนทุกท่านที่ไม่ใช่คุณทินเพราะคุณทินทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบแล้วโอ้ยอยู่รายการขอบคุณมากครับใช่รายการนี้ดีสุดๆให้เวลาเต็มที่แต่ว่าผมเรียกร้องไปยังสื่อมวลชนทุกท่านและประชาชนอย่าสนใจการเบี่ยงประเด็นวันนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเริ่มมาจากว่าผมมาขอให้ฝ่ายค้านช่วยตรวจสอบว่ารัฐบาลนี้มีส่วนร่วมในกระบวนการโกงเลือกสวหรือไม่อย่างไรสุดท้ายอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ผมมาเรียกร้องให้กกต.สั่งฟ้องทั้งหมดนะครับแต่ว่าคนที่เขากำลังเดือดร้อนเนี่ยเขาก็ต้องพยายามเบี่ยงไปเรื่องอื่นเช่นไอ้ยิ่งชีพนี่มันเป็นใครไอ้ล้อนี่มันรับเงินจากไหนแล้วไปโดนคดีหมิ่นประมาทซะนี่มันรุ่นน้องโรงเรียนเนี่ยเป็นการเบี่ยงประเด็นทั้งหมดนะครับรวมถึงการที่บอกว่าเฮ้ยพวกมึงก็หัวหรือเปล่านะฮะเนี่ยเป็นการเบี่ยงประเด็นแล้วพอเราไปเสียเวลากับประเด็นพวกนั้นเนี่ยเราก็จะถูกบดบังประเด็นหลักว่าเฮ้ยเส้นเงินผมก็มี ข้อมูลผมก็มีพยานที่จะเปิดเผยเรื่องนี้มีเป็น100 คนเราอย่าไปเสียเวลากับไอ้เรื่องว่าผมเป็นใครมาจากไหนผมบริสุทธิ์โปร่งใสหรือเปล่าต่อให้ผมเลวก็ได้ฮะแต่สิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องจริงอ่ะเราแยกเป็นประเด็นเนาะคุณไอติมจริงๆขอบคุณที่คุณพูดประเด็นนี้นะเราแยกครับแยกส่วนที่เขาจะมีการฟ้องนู่นเป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นที่ผมจับวันนี้ผมตั้งธงไว้ก็คือว่าผมต้องการทราบว่าหลักฐานที่พวกคุณมีมันขนาดนั้นเลยเหรอมันขนาดที่สามารถที่จะบอกเฮ้ยกกต.คุณต้องใส่ใจนะคุณต้องดูนะและเชื่อได้ว่าคุณเชื่อได้ว่ามันควรจะต้องส่งฟ้องศาลถูกต้องไหมแต่ผมก็ยังยืนยันในจุดยืนหนึ่งว่าผมไม่ตัดสินผมไม่ใช่กกต.ผมไม่รู้แต่ผมรับฟังข้อมูลแล้วผมก็พยายามที่จะถามค้านแล้วก็เอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวงสนทนาของคนอื่นๆแล้วมาถามคุณซึ่งอันเนี้ยเราทำตรงนี้หน้าที่ตรงนี้นะครับแต่ในเวลาเดียวกันก็ให้ความเป็นธรรมกับฝั่งตรงข้ามก็ยังเชิญอยู่เหมือนเดิมนะครับเรียนเชิญท่านพาราดอนปริศนานันทกุลท่านสุขสมรวยนะครับ หลายๆท่านนะครับที่เอ่ยชื่อไปแล้วก่อนหน้านี้หรือท่านนายกรัฐมนตรีนะถ้าให้เกียรติรายการนะครับก็มาพูดคุยกันในประเด็นนี้ได้อันนี้จบนะว่าสวสมคุณไอติมประเด็นค้างไว้ก่อนปิดรายการคือของคุณสุขสมรวยนะผมเอาข้อได้จริงก่อนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในเวทีฝ่ายค้านเนี่ยผมได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับกิจกรรมหนึ่งที่เราเห็นที่จังหวัดอำนาจเจริญก็คือว่าวันที่18 พฤษภาคมปี67เนี่ยคุณสุขสมรวยเนี่ยมีการจัดกิจกรรมนะครับที่ทำการพรรคภูมิใจไทยอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยเป็นการจัดกิจกรรมกินเลี้ยงนะครับมีคนมาร่วมเยอะพอสมควรเนี่ยแล้วผมก็ตั้งคำถามว่ากิจกรรมนี้มันมีความเชื่อมโยงกับการจัดตั้งผู้สมัครเพื่อมาลงสมัครสวหรือไม่เหตุผลก็เพราะว่าประการแรกคือเราเห็นว่ากิจกรรมนี้มันจัดขึ้น2 วันก่อนการเปิดรับสมัครสวนะครับก็คือจัดวันที่18 พฤษภาเนี่ยการสมัครสวเนี่ยเกิดขึ้นวันที่20 ถึง 24 พฤษภาถ้าจำไม่ผิดนะครับประการที่2เนี่ยผมก็ไปไล่แต่ละภาพแล้วก็ไปซูมเข้าไปดูใบหน้าของแต่ละท่านที่มาร่วมงานเนี่ยแล้วไปค้นพบว่ามีอย่างน้อย4 คนที่ร่วมงานวันนั้นเนี่ยแล้วก็ 2-3 วันถัดไปสมัครสวนะครับและมีอีกอย่างน้อย3 คนที่ไม่ได้ไปสมัครสวนะครับแต่พอหลังจากเหตุการณ์นี้ไปประมาณ2 เดือนเนี่ยกลายเป็นการถูกแต่งตั้งไปเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ชำนาญการประจำตัวสวจากอำนาจเจริญมันก็เลยเกิดคำถามว่ากิจกรรมนี้มีความเชื่อมโยงหรือไม่กับการสมัครสวนะครับทีนี้มาให้ความเป็นธรรมผมเอาคำตอบคุณสุขสำรวยมาตอบก็ได้แล้วผมจะถามต่อนะครับประการแรกคุณสุขสำรวยบอกว่างานนี้
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสมัครสวเพราะว่ามีการไลฟ์สดตลอดกิจกรรมแล้วก็ไม่ได้มีการพูดบนเวทีเกี่ยวกับการเลือกสวเลยเพราะถ้าท่านบอกนะครับว่าถ้าสมมติเกิดผมไลฟ์สดขนาดนี้ผมไม่พูดอยู่แล้วเรื่องสวเพราะมันไม่ได้พูดเรื่องสวนี่คือสิ่งที่ท่านกำลังจะพูดใช่ซึ่งผมก็บอกว่าหากกิจกรรมนี้เกี่ยวข้องกับการเลือกสวจริงเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาก็คงไม่มาพูดบนเวทีต่อหน้ากล้องไลฟ์สดหรอกครับแต่ว่าสิ่งที่เราสงสัยคือว่าพอมันมีความเชื่อมโยงกับคนที่ร่วมงานที่มาเป็นผู้สมัครและคนที่มาร่วมงานที่กลายเป็นทีมงานของสวที่ถูกรับเลือกเนี่ยมันเกี่ยวข้องหรือไม่ประการที่2เนี่ยท่านพูดประมาณว่า1 ใน 4 คนที่ร่วมงานและไปสมัครเนี่ยเป็นน้องสะใภ้ท่านซึ่งเป็น1 ในคนที่ผมเอ่ยชื่อในงานวันอาทิตย์และท่านก็บอกว่าเนี่ยเป็นน้องสะใภ้ท่านถ้าอันนี้สรุปความท่านนะท่านพยายามจะสื่อว่าถ้าท่านโกงจริงเนี่ยน้องสะใภ้ท่านก็ต้องไปเป็นสวสิแต่น้องสะใภ้ท่านตกรอบในระดับจังหวัดผมก็ต้องแย้งเลยว่าการที่น้องสะใภ้ท่านสอบผ่านหรือสอบตกเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวพิสูจน์ว่าน้องสะใภ้ท่านหรือตัวท่านเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้หรือเปล่าเพราะอย่างที่เรารู้กันว่าถ้าขบวนการนี้จะสำเร็จเนี่ยมันก็ต้องจัดตั้งคนไปสมัครที่ทำหน้าที่เป็นโหวตเตอร์คือพูดง่ายๆคือเข้าไปแล้วมีหน้าที่แค่เลือกคนที่เป็นสวตัวจริงเนี่ยที่ขบวนการต้องการให้เป็นสวเนี่ยผ่านเข้าไปในระดับประเทศแล้วก็เป็นสวนั้นเพียงเพราะว่ามีญาติของท่านสอบตกในระดับจังหวัดเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวยืนยันว่าญาติท่านหรือตัวท่านไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้นะครับอันนี้คือประการที่2แต่ในทางกลับกันก็ไม่ได้ยืนยันเนี่ยครับว่าเกี่ยวข้องก็ไม่ได้ยืนยันว่าเกี่ยวข้องถูกครับส่วนประการที่3เนี่ยท่านบอกว่าตอนจัดงานเนี่ยมีบางคนเนี่ยไปร้องที่กกต.แล้วก็ท่านบอกว่าท่านไม่เคยถูกเรียกไปชี้แจงแล้วก็เข้าใจว่าเรื่องนี้น่าจะยุติแล้วก็ต้องบอกว่ามันคนละเรื่องกับข้อกล่าวหานี้นะครับใครไปร้องเรื่องการจัดงานเป็นการเจาะจงอันนั้นเรื่องหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าเรื่องร้องเรียนนี้ไปถึงขั้นตอนไหนอันนั้นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องร้องเรียนที่เรากำลังพูดถึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ตัวท่านเนี่ยถูกรวมอยู่ใน229 คนของผู้ถูกกล่าวหาในคดีการโกงสวซึ่งผมก็มั่นใจว่าหลักฐานที่เกี่ยวข้องไม่ได้มีแค่เฉพาะงานนี้นะครับดังนั้นเนี่ยการจะบอกว่าเรื่องนี้ยุติแล้วเนี่ยไม่ใช่นะครับเรื่องนี้ยังไม่ได้ยุติท่านยังเป็น1 ใน 229 ผู้ถูกกล่าวหาที่กกต.จะต้องฟันธงชี้ขาดในเดือนหน้าว่าจะส่งเรื่องไปที่ศาลหรือไม่นะครับแล้วผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าคำถามหนึ่งที่ท่านยังไม่ได้ยืนยันก็คือว่าตกลงในช่วงของการใกล้เคียงกับการเลือกสวเนี่ยท่านรับรู้หรือเคยสั่งการให้ทีมงานคนไหนโอนตังค์ให้กับผู้สมัครสวหรือเปล่าเพราะว่ามีเบาะแสที่ถูกส่งเข้ามาในประเด็นนี้ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องไปตรวจสอบต่อแต่ที่ผ่านมาท่านยังไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่จะมาชี้แจงกับท่านสุขสมรวยส่วนที่บอกว่าผลิตช้าไป2 ปีเนี่ยผมก็กลับมาถามนะครับว่าถ้ามันมีการทุจริตเกิดขึ้น2 ปีที่แล้วและยังไม่มีความเป็นธรรมเกิดขึ้นเรื่องยังไปไม่ถึงศาลเนี่ยผมต้องหยุดพูดแล้วครับและที่ผมพูดทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าเรื่องนี้มันจะต้องชี้ขาดกันในเดือน1 เดือนข้างหน้านี้ว่ากกต.จะเอายังไงแล้วถ้าใครจะช้าเนี่ยผมว่าท่านไปกล่าวหากกต.ดีกว่าครับเพราะว่ากกต.มีหน้าที่หลักในการตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็ผ่านมา2 ปีเข้าถึงหลักฐานได้มหาศาลแต่ยังไม่ส่งเรื่องไปที่ศาลทันทีดังนั้นผมยืนยันว่าผมไม่ได้ช้าอะไรครับครับฟังท่านสุขสมรวยนิดนึงฮะย้อนกลับนิดนึงนะฮะให้ความเป็นธรรมกับท่านที่ฝ่ายค้านเอามาเมื่อวานนะคะเป็นคลิปการจัดเลี้ยงงานที่อำนาจเจริญน่าจะสัก2 ปีเศษเป็นเรื่องการรณรงค์ใส่ผ้าขาวม้าจังหวัดอำนาจเจริญการจัดงานมีการไลฟ์สดตลอดทั้งงานการเมืองฝ่ายตรงข้ามได้นำประเด็นนี้ไปร้องที่กกต.และตัวดิฉันเองก็ไม่เคยได้ถูกกกต.เรียกไปสอบเพราะว่าหลักฐานที่การจัดงานรวมทั้งคลิปที่ไลฟ์สดตลอดทั้งงานไม่มีการได้พูดถึงเรื่องของสว.คุณผลิตก็ช้าไปหน่อยนะคะ2 ปีค่อยมาพูดนะคะแล้วก็เอาข้อมูลที่เขาพิสูจน์แล้วจบแล้วมาพูดนะคะดิฉันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดอะไรเพราะดิฉันเชื่อว่าคำตัดสินของศาลหรือข้อสรุปของกกต.ในแต่ละเรื่องก็คงจะมีให้ทราบไม่ยากที่เขาอยากรู้แต่เขาเลือกที่จะไม่เอาความจริงมาพูดทั้งหมดค่ะก็นี่ไงเลือกที่จะไม่เอาความจริงมาพูดทั้งหมดท่านแบบหมายความว่าอะไรผมว่าผมก็พูดทั้งหมดผมว่าไม่ได้เอาความจริงอะไรมาพูดแล้วตามที่ท่านผมสงสัยผมว่าผมก็สื่อสารข้อเท็จจริงทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ตั้งเป็นคำถามนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าท่านรู้ความจริงอะไรมากกว่านี้ท่านชี้แจงเพิ่มเติมก็จะดีแต่อย่างน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับที่อย่างน้อยท่านมาตอบคำถามเพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งคำถามไปหลายท่านมาถึงวันนี้ก็มีบางท่านที่เราตั้งคำถามไปชัดๆแต่ก็ยังไม่ตอบผมไปอีกท่านหนึ่งก็ได้ครับถ้าไปจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งหนองบัวลำพูนะครับเพราะว่านี่ความจริงกำลังจะหาเรื่องให้ถกไม่เถียงไปหลายจังหวัดแล้วนะตอนนี้ออนทัวร์คือถ้าไปจังหวัดหนองบัวลำพูความจริงในเวทีเนี่ยผมพูดเรื่องหนองบัวลำพูก่อนมาที่อำนาจเจริญเพราะหนองบัวลำพูเนี่ยมันมีหลักฐานเส้นเงินที่เราค้นพบนะครับย้อนเวลาไปนิดนึง2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับมีจัดเวทีวิปฝ่ายค้านรอบแรกมีพยานบุคคลชื่อคุณสนั่นชัยเนี่ยมาพูดบนเวทีว่าตัวเขาเนี่ยเคยถูกไปร่วมกระบวนการการโกงสวเนี่ยโดยไปเป็นทีมงานของ
ผู้สมัครสวท่านหนึ่งชื่อคุณสรชาติซึ่งตอนนี้เป็นสวแล้วนะครับแล้วคุณสนั่นชัยเนี่ยเล่าว่าตัวเขาเนี่ยได้รับรู้ถึงการใช้เงินมาจ้างคนมาลงสมัครแล้วเขาก็มาพูดด้วยว่าตัวเขาเคยถูกสัญญาเงินบางอย่างแล้วก็ถูกเบี้ยวนะครับแล้วก็เนี่ยเป็นหลักฐานที่คุณสนั่นชัยมาเล่าบนเวทีทีนี้ผมก็ไปตรวจสอบต่อแล้วก็ไปค้นพบหลักฐานเส้นเงินที่เชื่อมโยงกรณีนี้นะครับถ้าขึ้นสไลด์น่าจะเป็นสไลด์ที่7ไหมครับครับทีมงานกำลังไล่ตามอยู่นะครับเพราะคุณหลายสไลด์เลยทีนี้สิ่งที่เราค้นพบคืออย่างนี้ครับมันมีเส้นเงินอย่างแรกคือจากคุณสรชาตินะไปที่บุคคลชื่อคุณพันนิพาซึ่งพยานบุคคลหลายคนยืนยันตรงกันว่าคือเป็นเลขาคุณสรชาตินะครับเสร็จซึ่งเส้นเงินตรงนี้มีเป็นหลายยอดนะครับแต่รวมกันเนี่ยหลักหมื่นหลักแสนนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเห็นเส้นเงินจากคุณพันนิพาเนี่ยถูกส่งต่อไปที่ผู้สมัครสวในหนองบัวลำพูทั้งหมด7คนคล้ายๆกับกรณีสุราษฎร์ธานีเลยครับแต่นี้ยอดเงินก็จะแตกต่างกันออกไปมีบางคนหลักพันหลักหมื่นแต่สำหรับบางคนเนี่ยมันเป็นหลายยอดแต่เขาให้เหตุผลไหมครับว่าโอนเงินไปเพราะอะไรก็เนี่ยครับผมเอาคำพูดมาเลยว่าบางคนบอกว่าเป็นเรื่องชำระหนี้บางคนบอกว่าเป็นค่ากระติบข้าวเหนียวบางคนแบบเป็นให้ยืมเงินนะครับแต่มูลค่าเนี่ยรวมกัน 15,000 บาทอันนั้นคือไม่ใช่สาระสำคัญคือว่าโอนไปเพื่ออะไรอันนี้ผมถามค้านนะถูกครับพอผมเป็นสื่อใช่ไหมเราก็ต้องฟังตรงสุราษฎร์ก็บอกให้ยืมเงินหลายรายการนะใช่ไงก็คือถามค้านไงแล้วคุณจะพิสูจน์ยังไงว่าก็เขาบอกว่าก็ชำระหนี้ค่าทำนู่นทำนี่ให้ยืมเงินนู่นนี่นะถ้าผมเป็นหน่วยงานตรวจสอบนะครับสิ่งที่ผมต้องถามก็คือไปสัมภาษณ์ทั้งคุณพานิพาแล้วก็7รายชื่อนี้แล้วก็ดูว่าเรื่องเล่าตรงกันหรือเปล่าถ้าบอกว่าเป็นการชำระสินค้ามีใบเสร็จมีหลักฐานได้มายืนยันไหมนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่มีเหตุอันควรสงสัยเพียงพอนะครับว่ามีการโอนเงินให้กับผู้สมัครสวในหนองบัวลำพู7คนนะครับในช่วงพฤษภาคมถึงสิงหาคมปี67คือช่วงที่คาบเกี่ยวกับการเลือกสวบางคนจะบอกสิงหามาเลือกเสร็จแล้วถูกครับความจริงยอดส่วนใหญ่เกิดขึ้นพฤษภากับมิถุนาซึ่งเป็นก่อนการเลือกสวส่วนสิงหาที่เป็นยอดอะไรครับเป็นยอดที่โอนหลังจากที่มีการเลือกสวเสร็จแล้วซึ่งสอดรับกับข้อมูลพยานบุคคลคุณสนั่นชัยที่บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาถูกแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยสวคุณสรชาติแล้วมีการบอกว่าให้คุณสรชาติคุณสนั่นชัยเนี่ยพอได้เงินเดือนผู้ช่วยสวแล้วเนี่ยให้โอนกลับบางส่วนให้คุณพานิพาเพื่อกระจายไปให้กับผู้สมัครคนอื่นในกระบวนการคำพูดของเขาอันนี้คือคำพูดเขาซึ่งมันก็สอดรับกับหลักฐานตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมนำมาเสนอซึ่งผมให้ความเป็นธรรมคุณสรชาติให้สัมภาษณ์กับ BBC เมื่อวันก่อนนี่ผมก็มาชี้แจงแทนเลยนะให้สัมภาษณ์กับ BBC วันก่อนว่าเขาเนี่ยบอกว่าไม่เกี่ยวข้องบอกว่าเขาไม่ได้เคยเป็นคุณพานิพาเคยเป็นผู้ช่วยหาเสียงเขาตอนเลือกตั้งสสปี66แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ร่วมงานกันทั้งนั้นผมถามว่าถ้าไม่ร่วมการงานกันแล้วอธิบายยอดเงินหลักหมื่นหลักแสนระหว่างคุณสรชาติกับคุณพานิพาได้ยังไง2คือมีพยานบุคคลหลายคนยืนยันว่าเห็นคุณพานิพาอยู่ตัวติดกับคุณสรชาติเนี่ยทั้งก่อนการเลือกสวและติดต่อผู้สมัครสวไปหลังจากการเลือกสวเพื่อประสานเรื่องการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นที่ยังไม่รับการชี้แจงแล้วสิ่งที่น่าสนใจคือคุณสรชาติยอมรับว่าเป็นเพื่อนกับคุณทรงศักดิ์ทองศรีซึ่งเป็นรองนายกซึ่งวันนั้นเนี่ยคุณสนั่นชัยพยานบุคคลพูดว่าในระหว่างที่มีการรวบรวมรายชื่อผู้สมัครก่อนการเลือกเนี่ยคุณสนั่นชัยอ้างนะครับว่าเขาได้ยินคุณสรชาติโทรหาคุณทรงศักดิ์เพื่อรายงานรายชื่อเหล่านี้นะครับจริงเท็จอย่างไรอันนี้คุณทรงศักดิ์ก็ต้องออกมาชี้แจงว่ารู้จักคนนี้จริงไหมมีการโทรคุยกันตอนเลือกสวหรือเปล่าคุยกันเรื่องอะไรทีมงานครับรบกวนอีก1รายชื่อนะฮะท่านสรชาติให้ความเป็นธรรมกับท่านไงนึกออกไหมไม่ใช่ว่าถูกต้องคุณเปิดอย่างนี้ผมก่อนนะเราไม่ได้ตัดสินว่าท่านผิดนะก็เราจะบอกนี่คือเส้นเงินที่คุณไปพบถูกต้องไหมคุณมีพยานหลักฐานในการที่จะบอกเส้นเงินไปพบแต่คราวนี้มันมีคำอธิบายของเส้นเงินแต่ละเส้นเงินเช่นเดียวกันกับที่จังหวัดสุราษฎร์ถูกต้องไหมฮะเขามีการอธิบาย1 2 3 4ถ้าสมมุติเกิดมันพิสูจน์ออกมาหรือว่าทางกกตอะไรก็แล้วแต่ที่บอกเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคิดเลยนะสมมตินะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลยเนี่ยปึ้งจบไปนั่นหมายว่าคุณก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณออกมาเปิดเผยแบบนี้ใช่หรือไม่ถูกต้องครับนั่นหมายความว่าการเดินหน้าที่เขาจะฟ้องพวกคุณก็ต้องไปว่ากันในเต็มสตรีมเหมือนกันนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับถ้าไม่แน่นคงไม่พูดถ้ามันมาลมลอยๆแล้วผมจะมาทำกราฟเปิดข้อมูลอะไรเงี้ยคงไม่ใช่นะฮะที่ท่านไม่ตอบเนี่ยผมลองจินตนาการดูนะที่ท่านไม่ตอบเนี่ยเพราะท่านก็รู้ว่าจริงๆผมดูเยอะกว่านี้ถ้าท่านคุณมีข้อมูลมากกว่านี้เหรอมีมากกว่านี้โทรบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วเรามีอย่างนี้ขอตอบท่านสุขสำรวยเรื่องนึงว่าทำไมมาช้า2 ปีนะครับเรียนตรงๆเลยก็คือว่าช่วงหลังเลือกสวใหม่ๆเสร็จแล้วเนี่ยเราเห็นแล้วแหละว่ามันมีความผิดปกตินะครับเราเห็นตั้งแต่วันเลือกแล้วว่าคะแนนเนี่ยมันโดดผิดปกติไอ้คนชนะเนี่ยมันชนะกัน60 70 80ไม่ถึงมี70กว่านะครับแล้วคนจากจังหวัดเดียวกันที่มาด้วยกัน
มันศูนย์อย่างเงี้ยนะครับมันเห็นความผิดปกติเนี้ยตั้งแต่วันเลือกเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ตามเก็บข้อมูลอะไรมาเลยข้อมูลค่อยๆออกมา ในจังหวะที่กระบวนการยุติธรรมกำลังเดินกกต.เรียกคนไปสอบ DSI เรียกคนไปสอบเราก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะเราก็พูดเท่าที่จำเป็นนะครับแต่ว่าพอเรื่องมันมาถึงวันนี้เนี่ยจนผมเรียกว่ามันช้าผิดปกติแล้วกันนะครับช้าผิดปกติจนกกต.ที่จะเป็นคนสั่งเนี่ยมันเพิ่งถูกเลือกใหม่มาโดยสวเนี่ยคือถ้ามันสั่งไปปีที่แล้วปลายปีมันจะสั่งโดยกกต.อีกชุดหนึ่งนะฮะที่สวชุดนี้ไม่ได้เลือกพอมันรอยื้อจนกกต.ที่จะสั่งมันมาจากสีน้ำเงินแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าก็พูดบ้างก็ได้จากเท่าที่รู้นะครับพูดเพื่อเร่งกกต.นะครับไม่มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกับท่านสุขสมรวยมาก่อนครับไม่เคยรู้จักอะไรกันไม่ได้มีปัญหาอะไรท่านเดือดร้อนอะไรผมก็ไม่ได้ชีวิตอะไรดีขึ้นตรงไหนครับ เพราะฉะนั้นยืนบนหลักการครับท่านก็คงเดาได้ว่าข้อเท็จจริงเรามีมากกว่านี้แล้วก็ถ้าท่านไม่ฟ้องก็โอเคก็ดีถ้าท่านฟ้องผมก็เดี๋ยวก็ต้องเอาไปนำเสนอกันครับลองคำนวณยังครับว่ามีคนตั้งใจจะฟ้องคุณเป๋ากี่คนแล้วเนี่ยไม่แน่ใจฮะเท่าที่เห็นก็ 3-4 ท่านนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ช่วยกันบริจาคมาตอนนี้ก็น่าจะล้านแล้วมั้งก็คิดว่าเพื่อสู้คดีก็คิดว่าเพียงพอที่จะมีทนายที่มีคุณภาพทำเอกสารอย่างดีครับผมแล้วมันมีหมายมาหรือยังยังไม่มีครับโดยปกติมันจะไม่เร็วอยู่แล้วยกเว้นมีใครไปเร่งเป็นพิเศษนะฮะถ้ามาพรุ่งนี้เนี่ยแปลว่ามีการเร่งเป็นพิเศษแต่ถ้าโอเคว่าเดือน2 เดือนก็เป็นเรื่องปกติครับฝ่ายค้านมองปรากฏการณ์นี้ยังไงครับคือผมพูดมาตลอดนะตั้งแต่ที่คุณยิ่งชีพมายื่นข้อมูลให้กับทางฝ่ายค้านนะครับแล้วก็มีปฏิกิริยาจากคนในรัฐบาลที่เหมือนจะมาฟ้องคุณยิ่งชีพเนี่ยผมก็พูดเสมอว่าในฐานะที่หลายคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นพูดตรงๆคือเป็นนักการเมืองนะครับหลายคนก็มีอำนาจฝ่ายบริหารอยู่หลายคนก็เป็นสมาชิกในฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ควรทำมากกว่าการฟ้องเนี่ยคือการชี้แจงข้อกล่าวหาต่อสาธารณะนะครับเพื่อให้มันสิ้นข้อสงสัยนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เห็นว่าแทบจะไม่มีการชี้แจงจากผู้ที่ถูกกล่าวหาเลยเพิ่งมาเห็นสัญญาณที่อาจจะดูดีขึ้นในวันนี้เนี่ยที่มีบุคคลต่างๆเนี่ยเริ่มมาชี้แจงบ้างนะครับอย่างคุณสุขสำรวยออกมาชี้แจงอย่างคุณอนุทินนี่ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าชี้แจงได้ไหมเพราะว่าตอบแบบกว้างๆตั้งใจเลี่ยงประเด็นนะครับแล้วก็พูดย้ำอยู่เหลือเกินว่าไปพูแมนบ่อยมากเนี่ยผมก็แซวว่าถ้ามาสภาบ่อยขนาดนี้เนี่ยก็น่าจะดีนะครับในการมาชี้แจงข้อกล่าวหาของพรรคฝ่ายค้านนะครับแล้วก็นั่นแหละดังนั้นผมคิดว่าสิ่งที่นักการเมืองที่ถูกกล่าวหาควรทำเนี่ยคือการชี้แจงต่อสาธารณะนะครับมากกว่าการมาฟ้องฝ่ายที่ออกมาตั้งคำถามหรือว่าตรวจสอบโอเคอีกประเด็นหนึ่งของเนี้ยได้ครับเชิญครับจะพูดอะไรโทษทีพูดก่อนอันนี้เดียวนิดเดียวก็ยังเชิญชวนคุณพิชัยมาชี้แจงอยู่นะคุณพิชัยสุราษฎร์ธานีเนี่ยคือผมจินตนาการอย่างนี้นะครับถ้าผมเป็นสสหรือตั้งใจจะสมัครสสในพื้นที่หนึ่งแล้วผมรู้ว่ามีการเลือกสวช่วงนี้แล้วผมรู้ว่าสวพรรคการเมืองไม่ควรจะยุ่งกันนะครับถ้าเป็นผมจะสั่งลูกน้องว่าอยู่ห่างๆไอ้รายชื่อพวกนี้ไว้นะครับแล้วถ้าทั้งหมดทั้งปวงที่เกี่ยวกับองค์คาพยพของพรรคของผมอย่าปล่อยเขาอย่าไปยุ่งกับพวกนี้คือคนในพื้นที่มันรู้จักกันหมดอ่ะใครเป็นใครอ่ะโดยเฉพาะพวกผู้สมัครพวกเนี้ยมันก็จะรู้จักกันว่าเขาก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรกันในเนี้ยผมก็จะต้องบอกว่าอย่าไปยุ่งกันนะครับถ้ามันจำเป็นต้องไปซื้อของต้องไปคืนเงินอะไรเนี่ยขอสัก2 เดือนค่อยไปได้ไหมนะครับเพราะว่าพวกนี้มันสมัครนะฮะไอการที่ลูกน้องของสสขอโทษผู้ช่วยของสสจริงหรือเปล่ายังไม่ชัวร์เนี่ยจะไปโอนเงินให้ผู้สมัครสวเพราะไปซื้อของซื้อน้ำมันซื้อตอไม้ซื้อปุ๋ยกันในช่วงวันจะเลือกสวเนี่ยผมคิดว่ามันแปลกถ้าผมเป็นท่านพิชัยแล้วท่านสุบินเป็นลูกน้องจริงแล้วไม่มีเจตนาทุจริตใดๆเกี่ยวกับสวเลยผมก็จะไล่ลูกน้องคนนี้ออกไปตั้งนานแล้วบอกเลยไม่ใช่โอนเงินไม่จะไปซื้ออะไรเขาวันที่จะเลือกสวหรอวะอย่าเพิ่งไปซื้อวันอื่นใช่ไหมโอเคครับโอเคดีครับผมขออนุญาตไปต่ออีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญในงานเสวนาเมื่อวานนี้มีพยานบุคคลอีกท่านหนึ่งคุณสมนึกนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครสวเขาออกมาแฉด้วยตัวเองนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่าในช่วงที่มีการจัดตั้งเพื่อล็อกคะแนนสวนี่คือคำกล่าวอ้างของเขานะครับมีบุคคลระดับอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีนัดพบที่โรงแรมในอยุธยาแห่งหนึ่ง
และยื่นเงื่อนไขว่าถ้าอยากได้ตั๋วชัวร์ๆจะต้องยอมเซ็นใบลาออกจากตำแหน่งสวทิ้งไว้โดยไม่ลงวันที่ด้วยนะครับเพื่อใช้เป็นหลักประกันว่าเมื่อเข้าไปนั่งในสภาแล้วจะต้องโหวตตามสั่งเท่านั้นถ้าใครโหวตสวนเมื่อไหร่จะถูกนำใบลาออกนี้ไปยื่นทันทีอันนี้อยากจะให้อธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมฮะว่าความหมายขยายความเพิ่มเติมด้วยให้เราเข้าใจแบบง่ายๆความหมายคือเขาให้เซ็น ทิ้งไว้แล้วบอกว่าคุณต้องได้สวอย่างนี้เหรอ คือผมเข้าใจว่าหมายถึงว่า เข้าใจว่าไงครับ คือความจริงเรื่องใบลาออกเนี่ยเราได้ยินจากพยานบุคคลถึง2เหตุการณ์เหตุการณ์ที่1ก็คือคุณสมนึกคือว่าตอนที่เขาเป็นผู้สมัครอันนี้ยังไม่ได้เป็นสวนะตอนเป็นผู้สมัครเนี่ยเขาพูดเสมือนกับว่ามีคนที่เป็นอดีตที่ปรึกษามนตรีซึ่งวันนี้เป็นสสพรรคภูมิใจไทยอยู่ในสภานะครับมาเหมือนกับมาให้เขาเขียนใบลาออกเซ็นไว้ล่วงหน้าโดยไม่ลงวันที่นะครับแล้วก็มาบอกเขาว่าเนี่ยเขาถูกพรรคเลือกเป็นสวตัวจริงแล้วนะครับเข้าใจว่านัยยะก็คือว่าสมมุติว่าเซ็นแล้วก็ยื่นกลับไปให้เขาแล้วเกิดถูกรับเลือกเป็นสวเนี่ยเกิดวันหนึ่งเกิดจะลงมติบางอย่างที่ไม่ได้ลงมติบางอย่างที่ไม่ได้เกี่ยวที่ไม่ได้เป็นไปตามที่ทางพรรคนี้ต้องการเนี่ยก็คือเขาก็จะทางพรรคที่มีใบลาออกอยู่ก็จะยื่นใบลาออกเพื่อทำให้คนนี้หลุดจากตำแหน่งอันนี้เข้าใจว่าคือนัยยะนะแต่นี่เป็นพยานบุคคล1คนส่วนเหตุการณ์ที่2เนี่ยก็คือที่ผมเล่าให้ฟังว่ามีพยานบุคคลที่บอกว่าที่โรงแรมพูแมนเนี่ยหลังจากการเลือกสวเสร็จแล้วเนี่ยวันที่มีการประชุมรวมกันของสวหลาย10คนเนี่ยที่คุณยิ่งชีพพูดตอนต้นรายการเนี่ยบอกว่ามีการเห็นการเซ็นใบลาออกล่วงหน้าแล้วก็เป็นการรวบรวมใบลาออกของสวที่ถูกรับเลือกไว้ซึ่งก็น่าจะเป็นวัตถุประสงค์เดียวกันนะครับแต่ว่ากรณีคุณสมนึกเนี่ยท้ายสุดคุณสมนึกก็ไม่ได้ไปเป็นสวนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปได้เป็นหนึ่งในพยานที่เป็นพยานบุคคลผมชอบรายการนี้มากเลยยังไงครับมาไม่กี่ครั้งเนี่ยแต่ว่าเนี่ยผมจะได้นั่งดูไอ้คอมเมนต์อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เรียนพี่ๆที่คอมเมนต์มาคือผมด่าพิธีกรไปครึ่งนึง ไม่ใช่ที่ท่านที่คอมเมนต์มานี่ผมอ่านอยู่นะฮะแต่รายการนี้นะโมทำผมเสียสมาธิผมพูดไอ้ติ๊บพูดอะไรนะเมื่อกี้อย่างนี้ที่พวกคุณเสียสมาธิก็เพราะว่า BrainTech Tri-Screen ครับเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด BrainTech Tri-Screen นะจอเสริมสุดล้ำที่ทำงานพร้อมกันทั้ง4หน้าจอในเวลาเดียวกันโคตรดีเลยถ้าสนใจเนี่ยไปที่ Telo Digital ใน Telo Digital ใน Facebook นะครับง่ายมากเสียบสาย USB-C ปุ๊บพร้อมใช้งานทันทีอย่าลืมนะครับตอนสั่งซื้อนะครับพิมพ์คำว่า Let's Play AI Let's Play AI เป็นโค้ดนะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทครับของดีคุณไอติมก็ได้เห็นคอมเมนต์ด้วยใช่ผมก็นั่งอ่านตอนผมพูดคุณก็ไม่ฟังไงตอนคุณฟังอย่ากล่าวหาอย่างนี้อีกประเด็นหนึ่งเมื่อวานนี้บนเวทีเสวนาอาจารย์สิริพันธ์ใช่ไหมอาจารย์สิริพันธ์ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ข้อคิดเรื่องข้อกฎหมายไว้น่าสนใจนะครับเรื่องของพรบการได้มาซึ่งสวโดยกกต.จะใช้เพียงหลักฐานที่พึงเชื่อได้ว่าเท่านั้นนี่เป็นการตอกย้ำในสิ่งที่คุณไอติมกับคุณเป๋าพูดมาตลอดทั้งรายการนะครับกกต.จะใช้เพียงหลักฐานที่พึงเชื่อได้ว่าเท่านั้นเพื่อส่งเรื่องต่อให้ศาลฎีกาท่านไม่ได้มีหน้าที่ต้องพิสูจน์ไปจนถึงขั้นปราศจากข้อสงสัยหรือว่าสิ้นข้อสงสัยนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของศาลสรุปง่ายๆคือแค่มีข้อมูลที่เชื่อได้ว่าอาจจะมีการโกงนะฮะหรือไม่อาจจะมีการทุจริตหรือไม่ก็ส่งได้แล้วอันนี้ตอกย้ำสิ่งที่อาจารย์สิริพันธ์พูดก็คือหลักการที่คุณ2คนครับกำลังจะชวนคุณผู้ชมถูกไหมถูกครับชวนคุณผู้ชมมารับฟังข้อมูลบอกเฮ้ยมันแค่มีหลักฐานที่เชื่อได้ว่าไม่ต้องถึงขั้นสิ้นข้อสงสัยไม่ต้องไปหูแบบไปพิสูจน์จนสิ้นข้อสงสัยแค่เชื่อได้ว่าก็ส่งได้แล้วและไอสิ่งที่พวกคุณพูดมาทั้งหมดนี่คือเชื่อได้ว่ามีการโกงแค่นี้กกต.ควรจะส่งไปที่ศาลครับนะผมถามแบบตรงไปตรงมาสมมุติไอ้หลักฐานที่คุณมีทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานนู่นนี่นั่นนะครับพยานบุคคลก็สำคัญเนาะที่ออกมาพูดในเวทีเสวนาแล้วก่อนหน้านี้นะครับถ้าเกิดพยานบุคคลเหล่านี้ด้วยความเคารพท่านนะฮะไม่ได้บอกว่าท่านจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะแต่สมมุติเกิดสิ่งที่ท่านพูดในวันต่อมามันไม่ได้เป็นในสิ่งที่คุณเข้าใจก่อนหน้านี้มันจะเกิดอะไรขึ้นคือประการแรกเนี่ยพยานบุคคลเอาที่ขึ้นเวทีฝ่ายค้านเนี่ยในฐานะผู้จัดเนี่ยเราได้ถามแล้วว่าข้อมูลที่เขาพูดในหรือว่าเตรียมจะพูดในเวทีเนี่ยก่อนที่จะมาขึ้นเวทีเนี่ยเขาได้ให้ข้อมูลกับหน่วยงานไปแล้วหรือยังซึ่งทุกคนยืนยันว่าได้ให้ไปหมดแล้วโอเคนั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาให้ข้อมูลย้ำนะกับหน่วยงานเนี่ยเป็นสิ่งที่พูดเหมือนกันในเวทีโอเคแล้วเราคิดว่าพอเป็นข้อมูลตรงกันแล้วเนี่ยหลายอย่างที่บนเวทีอาจจะเป็นคำบอกเล่า
หน่วยงานน่าจะตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ละเอียดขึ้น เช่นสมมติมีคำบอกเล่าว่าบินวันนี้เนี่ยหน่วยงานตรวจสอบก็ไปตรวจได้ว่าวันนั้นมีสายการบินที่บินจากที่นี่ไปที่นี่เนี่ยมีบุคคลชื่อนี้เป็นผู้โดยสารหรือเปล่านะครับอันนี้คือหลักการก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าข้อมูลที่ถูกนำเสนอต่อสาธารณะโดยเราณเวลานี้เนี่ยอยู่ในสำนวนหมดนะครับทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะย้ำต่อยอดจากอาจารย์สิริพันธ์ก็คืออย่างที่อาจารย์สิริพันธ์พูดเลยครับคือแค่หลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าก็ต้องส่งต่อทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้มันมีความกังวลว่ากกต.อาจจะตัดตอนเรื่องนี้ผมเรียกว่าเป็นการตัดตอนแบบโจงแจ้งก็คือไม่ส่งแม้แต่คนเดียวเลยเหมือนมติอนุวินิจฉัย 36 นะครับแต่มาถึงวันนี้ที่ผมว่าสังคมจับตาดูอย่างเข้มข้นขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่ากกต.อาจจะรู้สึกว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยมันค้านสายตาสังคมเกินไปนะครับก็คงจะถูกตรวจสอบเองซะเยอะมากนะครับตอนนี้ผมเลยมีข้อกังวลใหม่เพิ่มเติมเข้ามาว่ามันอาจจะมีกระบวนการตัดตอนแบบแนบเนียนยังไงคือไม่ได้ยกคำร้องทั้งหมดส่งบางคนสั่งฟ้องบางคนแล้วก็ยกคำร้องบางคนเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตัดสินใจแตกต่างกันบนพื้นฐานว่าหลักฐานชัดเจนแตกต่างหรือเปล่าแต่ตัดสินใจบนพื้นฐานว่าส่งเฉพาะคนที่เป็นน้ำเงินอ่อนๆที่อยู่ไกลจากศูนย์อำนาจสังเวยได้เพื่อปกป้องน้ำเงินเข้มที่อยู่ใกล้ชิดกับศูนย์อำนาจที่ไม่ว่ายังไงก็ตามก็ห้ามให้เรื่องไปถึงศาลอันนี้คือสิ่งที่ผมมีความกังวลใจแล้ววิธีการนี้มันมีหลายวิธีนะครับเช่นส่งเฉพาะคนที่ทำระดับปฏิบัติการเช่นคุณสุบินนะครับแต่ว่าปกป้องคนที่อยู่ในฝั่งที่เป็นคนออกแบบบัญชาการสนับสนุนงบประมาณ2คือส่งแค่บางจังหวัดที่หลักฐานชัดเช่นสุราษฎร์ธานีแต่ว่าปกป้องบางจังหวัดทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยกระบวนการนี้จะสำเร็จได้มันต้องมีหลายจังหวัดเกี่ยวข้องนะครับหรือ3ก็คือส่งเฉพาะสวนะครับแต่ว่าปกป้องนักการเมืองเครือข่ายพรรคการเมืองที่อยู่เบื้องหลังแต่นั้นมันมีหลายวิธีที่อาจจะเกิดปรากฏการณ์ที่ผมเรียกว่าเป็นการสังเวยน้ำเงินอ่อนเพื่อปกป้องน้ำเงินเข้มคุณเป๋ามีอะไรจะเสริมตรงนี้ไหมก่อนที่ผมจะตั้งข้อสังเกตต่อจากสิ่งที่คุณ2คนพูดจะเปิดประเด็นใหม่เลยเพราะฉะนั้นคุณตั้งเลยประเด็นนี้คุณไม่เสริมใช่ไหมไม่เสริมเห็นด้วยโอเคเห็นด้วยและกังวลเช่นนั้นถ้าผมถามถ้าสมมุติคุณกังวลในข้อนี้นั่นคือสิ่งที่คุณกังวลนะส่วนข้อเท็จจริงอันนี้ก็แล้วแต่กกต.สมมุติกกต.บอกเฮ้ยผมเอาเฉพาะคนที่มันมีหลักฐานชัดเจนไงคุณไอติมคุณจะเอาอะไรอีกคุณเป๋าจะเอาอะไรอีกผมก็นี่ไงก็โอเคมีบางคนน่ะงั้นกับบางคนก็เชิญถูกไหมส่งสารต่อไอ้คนที่มันไม่ชัดเจนอ่ะเฮ้ยคุณจะไปกล่าวหาขนาดนั้นไม่ได้เพราะหลักฐานมันไปไม่ถึงสมมตินะผมไม่รู้นะว่าหลักฐานมีมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้ามันไปไม่ถึงก็มีแค่นี้แหละเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมไม่รู้กี่คนนะก็เชิญจบแล้วนะโอเคไหมคือแล้วคุณจะไปยังไงต่อถ้าสมมติเป็นอย่างนั้นจริงแล้วคุณจะไปยังไงต่อคือที่ผ่านมาไม่ค่อยสื่อสารว่าจะทำอะไรหลังจากที่กกต.มีมติเท่าไหร่เพราะเรายังหวังว่ากกต.จะทำหน้าที่ในการส่งเรื่องทั้งหมดไปที่ศาลแต่ส่งเรื่องทั้งหมดใช่ไหมใช่ครับแต่ไม่ใช่บางส่วนนะใช่ครับแต่หากจะให้วิเคราะห์ต่อไปสักนิดนึงเนี่ยผมคิดว่าถ้ากกต.มีมติสมมติส่งเรื่องสั่งฟ้องบางคนยกคำร้องบางคนเนี่ยประการแรกคือถ้ามีคนไหนที่กกต.ยกคำร้องทั้งที่เราเห็นว่าหลักฐานชัดเนี่ยอันนี้เป็นเหตุที่เราสามารถดำเนินการฟ้องกกต.ว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบได้ดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีข้อมูลที่ปรากฏต่อสาธารณะหลักฐานชัดสำหรับบุคคลกไก่แต่ว่ากกต.ยกคำร้องเนี่ยอันนี้ดำเนินคดีกับกกต.ได้แต่2คือผมคิดว่าถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยอาจจะต้องคิดกันว่าจะทำยังไงให้กกต.เนี่ยเปิดเผยข้อมูลที่อยู่ในกระบวนการสอบสวนเพราะสมมติกกต.มาบอกคุณทินว่าสำหรับนายขอไข่เนี่ยหลักฐานไม่ชัดเราจะรู้ได้ไงว่ากกต.พูดความจริงหรือเปล่าดังนั้นมันจำเป็นต้องมีกระบวนการที่ทำให้มันมีการเปิดเผยแพร่รายละเอียดบางอย่างในกระบวนการสอบสวนมันทำได้ขนาดนั้นคือในฐานะประชาชนคนหนึ่งเขาอยากรู้นะมันทำได้ขนาดนั้นจากการซักถามกกต.ในกรรมธิการในสภาเนี่ยกกต.ให้คำตอบว่าเมื่อมีมติออกมาแล้วเนี่ยอาจจะมีแค่ผลการพิจารณาประมาณ 4-5 หน้าเท่านั้นซึ่งสิ่งที่ผมกลัวคือว่าเดี๋ยวจะออกมาในท่าว่าเขียนกว้างๆว่าสำหรับบุคคลดังต่อไปนี้หลักฐานไม่ชัดเจนเพียงพอแล้วก็จบแค่ตรงนั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านในการใช้กลไกต่างๆเพื่อจะเรียกเอกสารที่มีการเปิดเผยออกมาคือตอนนี้เขาไม่ยอมเปิดเผยเอกสารในสำนวนเพราะเขาบอกว่าเรื่องมันยังไม่จบแต่ถ้าวันที่มีมติแล้วเนี่ยผมคิดว่าจุดนั้นเนี่ยถ้ามันมีมติที่มันดูแล้วมันค้านสายตาสังคมเราเชื่อว่าน่าจะมีหลักฐานที่ชัดเจนกว่านั้นเกี่ยวกับบุคคลที่ถูกยกคำร้องเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องไปสู้ต่อไปให้มีการเปิดเผยข้อมูลคุณเปาเสริมครับคำถามเดียวกันผมก็อยากได้ข้อมูลอย่างที่คุณผลิตว่า
ผมสาบานว่าเรื่องนี้ผมไม่ได้คิดไว้ก่อนและผมไม่ได้ออกแบบสิ่งนี้แต่ว่าพอหลังจากที่มีคนบอกว่าจะฟ้องผมหมิ่นประมาทอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีกูรูออกมาวิเคราะห์แล้วก็แนะนำซึ่งผมก็โอเคผมมีความรู้กฎหมายผมก็รับว่าจะปฏิบัติว่าถ้าผมโดนฟ้องคดีหมิ่นประมาทจริงผมก็ต้องขอศาลออกหมายเรียกอย่างน้อยก็บันทึกการให้การบันทึกการสอบสวนในคดีการโกงเรื่องสวเนี่ยของผู้ที่ฟ้องผมอะ อย่างน้อยสุดอะผมก็ต้องได้สิ่งเหล่านั้นมาเราก็จะรู้อะไรมากขึ้นนะครับบอกไว้ก่อนทีนี้ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้พูดถึงเหตุสงสัยตามสมควรนะเหตุสงสัยตามสมควรในวันเลือกสวระดับประเทศเนี่ยมันมีบัตรที่มันกาเหมือนกันอ่ะมันเขียนเลขออกมาเหมือนกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะในแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับโอกาสที่มันจะเหมือนกันได้2ใบเนี่ยตามหลักคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยมี1ใน 5,000 ล้านนะครับพูดล้าน3ครั้ง5,000 ล้านพูดล้าน3ครั้งแปลว่าโอกาสที่อยู่ดีๆคน2คนมันจะฟลุกใจตรงกันและเขียนหมายเลขออกมาเหมือนกันหมดเลยเป็นแผงเนี่ยมันไม่มีหรอกนะครับสัก2ใบเหมือนกันเนี่ยก็ไม่มีแล้วแต่ว่าในความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีประมาณหลาย10ใบต่อ1กลุ่มนะครับนี่ข้อเท็จจริงนี้กับข้อเท็จจริงที่2นะข้อเท็จจริงที่2ที่เกิดขึ้นก็คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอโหวตรอบสุดท้ายเนี่ยทุกกลุ่มเนี่ยจะมีไอ้พวกที่ได้คะแนนเยอะเป็นพิเศษผมเรียกกลุ่มนี้ว่าคะแนนล้นกระดานคะแนนล้นกระดานเพราะว่าเราเนี่ยคำนวณด้วยระบบนี้และกกต.คำนวณด้วยระบบนี้เนี่ยก็คำนวณได้ว่าคนหนึ่งที่ชนะเนี่ยมันควรจะอยู่ประมาณ35-35คะแนนเนี่ยควรจะชนะแล้วนะครับกกต.ก็เตรียมกระดานขีดคะแนนเนี่ยเอาไว้50คือคนหนึ่งไม่เกิน50ปรากฏมันมีคนกลุ่มหนึ่งมันได้มี60-70คือมันล้นไปกว่าที่คนธรรมดาจะคำนวณได้ว่ามนุษย์มันสามารถได้คะแนนเยอะขนาดนี้แล้วทุกกลุ่มมี6คนเท่ากันแล้วเมื่อไปทำงานเนี่ยไอ้คนพวกนี้ที่มันคะแนนล้นด้วยกันเนี่ยก็โหวตเหมือนกันหมดเลยนะครับโหวตเหมือนกันหมดเลยทีนี้เนี่ยถ้าสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยการกระทำของพรรคการเมืองสีใดสีหนึ่งถ้าใครเป็นรัฐบาลต้องตรวจสอบเรื่องนี้โดยละเอียดที่สุดคุณมีอะไรเครื่องมืออะไรคุณมีตำรวจคุณมี DSI คุณมีหน่วยข่าวกรองคุณมีกอรมนคุณมีอะไรที่อยู่ในเครื่องมือคุณต้องไปหาแล้วว่านี่มันไม่ปกตินี่มันเป็นการโกงยึดอำนาจรัฐสภาที่น่าเกลียดที่สุดนะครับทีนี้เนี่ยปรากฏว่าพอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยวันนั้นเราก็ยังไม่รู้นะว่าใครอยู่เบื้องหลังอะไรหรือเปล่านะครับแต่เราก็ไปเอาชื่อของผู้ที่เป็นสวช่วงนั้นไปค้น Google นะฮะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นใครมาจากไหนเพราะมันได้คะแนนเยอะจังเลยนะครับเราก็พบว่าในบรรดาสวเนี่ยที่ได้คะแนนกันเยอะผิดปกตินะครับมีอย่างน้อย4ท่านนะครับที่เป็นพี่เป็นน้องกับสสหรือนักการเมืองของพรรคภูมิใจไทยนะครับเช่นท่านประเทืองมนตรีเนี่ยเป็นพี่น้องกับภรรยาของท่านพิพัฒน์นะครับท่านพรเทิมทองศรีเป็นพี่ชายของท่านทรงศักดิ์ทองศรีท่านพิชาญงามกมลเป็นพี่ชายของท่านไตรเทพงามกมลสสบุรีรัมย์ท่านมาเรียเผ่าประธานเป็นพี่น้องกับท่านพงษ์พันธ์เผ่าประธานสสประจวบนะครับและอดีตผู้สมัครสสภูมิใจไทยจำนวนหนึ่งเนี่ยก็เพิ่งสมัครสสรอบปี66สมัครสสรอบปี66เสร็จสอบตกพอปี 67 มีเลือกสวท่านก็ไปลงสวท่านก็ได้นะฮะอีก6ท่านแล้วหลายท่านนะฮะในวันเลือกสววันเลือกเสร็จ26 มิถุนายน 67 เนี่ยพอรุ่งขึ้นตื่นเช้ามาผมไปเซิร์ชชื่อ Google ท่านดูเนี่ยไปดู Facebook ท่านยังใส่เสื้อภูมิใจไทยอยู่เลยยังขึ้น cover ว่าเบอร์อะไรสสภูมิใจไทยเขตไหนยังขึ้นอย่างนั้นอยู่เลยนะฮะแต่เป็นสวแล้วนะครับอย่างน้อย6ท่านนะครับแล้วก็ยังมีเนี่ยที่ปรึกษาท่านอนุทินเนี่ยอย่างน้อย2ท่านท่านหนึ่งเป็นที่ปรึกษารมวสาธารณสุขท่านก็ลาออกจากที่ปรึกษาไปลงสวได้เป็นสวท่านหนึ่งที่ปรึกษารมวมหาดไทยก็ไปเป็นสวนะครับแล้วเนี่ยท่านที่ปรึกษาท่านพิพัฒน์เก่าเนี่ยก็ไปลงสวก็ได้เป็นสวนะครับแล้วหลังจากท่านเหล่านี้มาทำงานได้แป๊บหนึ่งเนี่ยนะครับท่านอนุทินเนี่ยก็ได้โพสต์รูปบน Facebook ของท่านเองรูปหนึ่งนะฮะอันนี้ตอนนั้นน่ะปลาย67ผมยังไม่สงสัยใครนะผมเห็นภาพนี้แล้วว่าโหภูมิใจไทยมาเยอะนะฮะแต่ปรากฏว่าท่านอนุทินโพสต์ภาพนี้ของท่านเองนะครับบน Facebook ของท่านเองเมื่อวันที่9 พฤศจิกายน 67นะครับเป็นภาพท่านเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานวุฒิสภากำลังพายเรือให้ท่านนั่งพร้อมกับคำบนที่ท่านโพสต์ Facebook ว่าฝีพายระดับรองประธานวุฒินะครับเนี่ยพอท่านสำหรับผมเรียกว่ามีเหตุสงสัยตามสมควรแล้วซึ่งท่านรองประธานวุฒิก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับจังหวัดเดียวกับคุณสุบินนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าไม่รู้ครับผมคิดว่าแค่นี้นะถ้าผมเป็นรัฐบาลซึ่งยุคปี67เนี่ยก็รัฐบาลก็คือเพื่อไทยนะฮะ
ก็ต้องตรวจสอบเป็นเรื่องธรรมดานะซึ่งเพื่อไทยก็ตรวจสอบไงตอนนั้นนาทีนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอเคเรารอดูผลการตรวจสอบเราก็เก็บข้อมูลอะไรไปทีนี้พอต่อมาท่านอนุทินขึ้นเป็นนายกท่านก็ตั้งตำรวจคนหนึ่งมาเป็นรมว.ยุติธรรมเราก็ไปค้นเราก็พบว่าตำรวจท่านนี้เนี่ยก็เป็นลูกน้องเก่าของสวคนหนึ่งที่เป็นสวอยู่นะครับแล้วก็มาตรวจสอบสวเสร็จพอท่านอนุทินได้ขึ้นมาเป็นนายกรอบ2หลังการเลือกตั้งเนี่ยแล้วเวลามันผ่านไปพอเวลามันผ่านไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกกต.ชุดนี้ก็ค่อยๆถูกเลือกใหม่ถูกเลือกเพิ่มโดยสวชุดนี้เข้ามาเรื่อยๆจนแล้วกกต.ชุดนี้ก็กำลังมาทำหน้าที่ตรวจสอบสวชุดนี้มันก็ยิ่งเน่าลงคือไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกเนี่ยมันก็เจ็บปวดมากแล้วหรือยิ่งเวลาผ่านมาพอกระบวนการตรวจสอบมันทำหน้าที่ของมันไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นงูกินหางที่แบบสวก็เลือกกกตก็มาตรวจสอบสวมันก็วนอยู่อย่างนี้ฮะเป็นอำนาจที่แปลกประหลาดแล้วก็รับไม่ได้เพราะมันมาถึงวันนี้ทำไมท่านสุขสมโดยบอกว่าทำไมเพิ่งมาพูดส่วนหนึ่งก็คือเพิ่งค่อยๆรู้อีกส่วนหนึ่งก็คือมันก็ค่อยๆปรากฏความเน่าเฟะรับไม่ได้ออกมาเรื่อยๆนะครับจนถ้าหากว่าสวถ้าหากว่ากกตสั่งสมมุติว่าเดือนสิงหาคมสั่งว่าไม่ฟ้องใครเลยอ่ะแล้วถึงวันนั้นเรายังไม่พูดอะไรสักคำอ่ะผมคิดว่าเราคงเสียใจมากนะครับสุดท้าย เราก็ต้องรอไทม์ไลน์ของกกต.เพราะเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาทางกกต.ได้เปิดเผยว่าเริ่มพิจารณาสำนวนอย่างเป็นทางการแล้ว โดยกำหนดนะครับมีการประชุมทุกวันจันทร์ใช่ไหมเป็นวาระเฉพาะนะฮะในประเด็นนี้ ตอนแรกเขาบอกจันทร์เว้นจันทร์ ตอนแรกเขาบอกจันทร์เว้นจันทร์แต่คำนวณแล้วมันไม่อยู่ในกรอบกฎหมายก็เลยเป็นจันทร์ทุกจันทร์จันทร์ทุกจันทร์นะเพื่อพิจารณาสำนวนอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันและวางกรอบดำเนินงานให้แล้วเสร็จภายใน12 สัปดาห์นี่คือวันที่ 9 มิถุนายนได้พูดเอาไว้นะ12 สัปดาห์ซึ่งคาดว่าจะสิ้นสุด12 สัปดาห์ก็คือภายในเดือนสิงหาคมก็คือเดือนหน้านะครับแต่มันก็มีประเด็นครับคุณผู้ชมครับว่าไอการตรวจสอบมันจะเกิดขึ้นได้อย่างตรงไปตรงมาหรือไม่เพราะว่าคุณไอติมก็มีความกังวลว่าคณะกกต. 7 คนใช่ไหมฮะ7 คนก่อนทั้งหมด7 คนทั้งหมด7 คน4 ใน 7ถูกเห็นชอบโดยสวชุดปัจจุบันนี่คือประเด็นคุณผู้ชมผมขออนุญาตมอบของก่อนขอบคุณครับกกต.ท่านหนึ่งก็เป็นอดีตผู้ว่าอุทัยธานีกกต.ท่านหนึ่งก็เป็นอดีตอธิบดีกรมขนส่งทางบกภายใต้รัฐมนตรีคมนาคมขอบคุณครับขอบคุณครับแจ้งเฉยๆไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรอยากพูดต่อขอมอบครับไม่ถึง 3,000 บาทด้วยนะฮะอันนี้นะโอ้ยอันนี้ถูกไม่หลายอย่างอร่อยด้วยใช่ไหมผมกินบ่อยคือผมชอบอันนี้มากอันนี้พูดตรงๆนะแล้วก็จะรู้ว่าตัวเองเนี่ยมารายการแบบไม่ได้มานานแล้วหรือเปล่าถ้าเกิดว่านี้หมดยังมีต่อเนื่องครับต้องขอบคุณนะฮะขนาดบอกว่าอร่อยนะเนี่ยเม็ดอมซิงพลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงพลัสวิตามินซีแล้วโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงพลัสลูทีเลอร์เบอร์รี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงพลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วคงยืนเคียงข้างเราต่อไปนะฮะไมบาซิน ขอบคุณอ้วยอันโอสถนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับมอบให้ท่านละ1 แพ็คนะครับอันนี้ดมไว้นะฮะคุณเป๋าคุณไอติมนะครับดมเลยนะครับเปิดแล้วค่อยดมนะตัวใหญ่อยู่ตัวนั้นนะฮะแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะของดีนะครับขอบคุณอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่นี่ของดีเขากุยของดีอันนี้คือผงปรุงรสหนึ่งนะครับคุณผู้ชมมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจครับต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายนะครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับมอบให้ทั้ง2ท่านนะครับท่านละ1 แพ็คมาตัวนี้เลยนี่รสหนึ่งนี่ของดีนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ฮะ
น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายนะครับตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คแบบยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับเอาละอีกนิดนึงนะครับได้ของกินไปทั่วหน้าแล้วนะครับเอาจอด้วย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงได้ของกินไปทั่วหน้าแต่อันนี้ไม่ให้กินนะฮะอันนี้ให้ใช้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะห้องน้ำที่ดีสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับ Apps Urinal ผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนครับมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีตแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมครับสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำของท่านนะครับด้วยแอป Urinal หาซื้อได้วันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ร้าน Thai Detergent Shop นะฮะ Thai Detergent Shop ใน thailandpostmart.com มอบให้ท่านละ อันนี้เอาอยากได้ อันนี้ดีนะฮะอันนี้เป็นแผ่นชีตนะฮะขอบมากครับแอป Urinal นะครับของดีนี่คือของคนไทยแบรนด์ของคนไทยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเอาแหละคุณเปา ต่อไปให้จอกลับบ้าน คุณเปาและคุณเต็มนี่คือนวัตกรรมใหม่ BrainTech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และเชื่อมต่อง่ายแสนง่ายเลยนะครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีและน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook ใน Facebook นะฮะ Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อให้ใส่โค้ด Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆนะครับ4 หน้าจอในเวลาเดียวกันยังไงครับคุณเป๋า1 จอคุณไอติม1 จอใช่ไหมของผมเนี่ยจากคอม1 จอใช่ไหมครับและตรงนี้โทษทีรู้ด้วยว่าผมไม่รู้นี่ กำลังจะถามว่า นับไปถึง4นะนี่อีก1 จอโอ้4 จอให้สมมติเวลาประชุมถ้าได้ประชุมนะคุณประชุมตรงนี้คุณประชุมตรงนี้แล้วผมก็สามารถที่จะลากต่างๆโชว์ได้นะครับแต่สปอนเซอร์ไม่ให้แขกไม่ให้โค้ดให้ส่วนลดให้แต่อย่าดมนะขอบคุณมากๆครับ BrainTech Tri Screen นะครับเอาละสุดท้ายสุดเนาะคุณผู้ชมครับไทม์ไลน์อย่างที่ผมบอกไปก็คือในเดือนสิงหาคมนะครับแต่มีการตั้งข้อสงสัยว่าการตรวจสอบจะตรงไปตรงมาหรือไม่คุณไอติมกังวลเพราะว่า4 ใน 7กกต.เห็นชอบโดยสวชุดปัจจุบันนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความตั้งคำถามได้ใช่ไหมครับว่าเหมือนเขาเข้ามาในตำแหน่งเพราะสวชุดนี้เลือกเขาเข้ามาในตำแหน่งแล้วเขาจะต้องตัดสินว่าสวชุดนี้หัวหรือไม่หัวโกงหรือไม่โกงอย่างนี้ใช่ไหมฮะใช่คือเรายังไม่ได้กล่าวหาว่าทั้ง4 คนจะตัดสินใจเพราะเหตุผลนั้นแต่มันก็มีความกังวลใจคือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆมันคล้ายๆกับคุณกำลังถูกกล่าวหาและคุณสามารถเลือกอัยการได้ว่าจะให้ใครเป็นอัยการที่จะตัดสินใจว่าจะสั่งฟ้องไปที่ศาลหรือเปล่าครับแล้วก็ผมก็กลัวว่าเราเคยเห็นแชทไลน์หลุดคำว่าช่วยน้ำเงินด้วยใช่ไหมก็กลัวว่าการได้มาเป็นกกต.นี่มันมีการตกลงเงื่อนไขไว้ว่ามาเป็นกกต.ได้ต้องช่วยน้ำเงินด้วยก็หวังว่าจะไม่คุณเป๋าจะผมขออนุญาตพูดเต็มปากเต็มคำแบบไม่อ้อมค้อมผมไม่ได้เชื่อใจกกต.ครับถ้าเชื่อใจกกต.งานไม่เหนื่อยขนาดนี้ทั้งเลือกตั้งสสเลือกสวทั้งเรื่องอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะฮะแล้วอำนาจแกก็เยอะเหลือเกินผมจึงเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับช่วยกันติดแฮชแท็กว่าสั่งฟ้องสวนะฮะติดแฮชแท็กสั่งฟ้องสวแล้วท่านก็โพสต์รูปโพสต์ข้อความหรือไม่โพสต์อะไรเลยไม่ต้องมีเนื้อหาแฮชแท็กอย่างเดียวเลยก็ได้นะฮะช่วยกันเรียกร้องไปยังกกต.ว่าให้ส่งฟ้องคดีนี้นะครับเมื่อกี้เห็นคอมเมนต์อันหนึ่งก็ถูกใจว่าแล้วศาลของเขาหรือเปล่านะฮะไม่ทราบแต่ว่าโดยกฎหมายเนี่ยที่มาของศาลเป็นอิสระโดยกฎหมายที่มาของกกต.คดีนี้ไม่ได้อิสระแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าคดีไปถึงศาลนะครับเราไปนั่งสังเกตการคดีได้เราไปดูได้พยานท่านหนึ่งที่เคยบอกผมวันนั้นนะพอบอกปุ๊บผมจี๊ดปรี๊ดเลยถ้าพยานบอกว่า DSI เขามีหมดแหละกล้องวงจรปิดอะเพราะว่าตอนไปให้การ DSI เปิดทุกรูปให้ดูหมดเลยเนี่ยเราไปดูที่ศาลกันนะครับทั้งหมดมันก็จะเปิดเผยต่อศาลนะแล้วถ้าศาลจะกล้าสั่งไม่ลงโทษใครเลยเอ้าก็โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีโอกาสได้รับรู้แล้วนะครับแต่ว่าอย่างตอนนี้กระบวนการที่พิจารณาในห้องของกกต.เนี่ยห้องอะไรก็ไม่รู้มีใครอยู่ในนั้นบ้างก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นนะฮะก
กล้องวงจรปิดที่ว่ามีเส้นเงินหลอกโทรศัพท์เนี่ยยังไม่เคยเห็นนะครับก็ดังนั้นไปศาลก่อนนะครับแล้วศาลเป็นยังไงค่อยว่ากันนะครับระหว่างนี้ก่อนจนถึงวันที่กกต.จะสั่งนะครับเราก็จะพยายามแพลมข้อมูลออกมาอีกเท่าที่คิดว่าเหมาะสมนะครับยิ่งมีกลิ่นว่ากกต.จะไม่สั่งเรายิ่งแพลมเยอะถ้ายิ่งมีกลิ่นว่ากกต.จะสั่งฟ้องเราก็โอเคเรารอดูนะครับก็ถ้าสั่งฟ้องก็ดีครับถ้าสั่งฟ้องเมื่อไหร่ผมหยุดการเปิดเผยข้อมูลผมรอไปดูที่ศาลเชิญชวนทุกคนไปดูที่ศาลด้วยกันนะครับ สุดท้ายเรื่องนี้คุณผู้ชมครับอยู่ที่กระบวนการยุติธรรมนะครับกระบวนการยุติธรรมมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคนที่ทำเรื่องนี้ต้องเป็นธรรมด้วยไม่ได้บอกว่ากกต.ไม่เป็นธรรมนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดเดี๋ยวจะส่งหมายมาให้ผมอีกเอาเป็นว่ารอเดือนหน้าสิงหาคมเข้าใจว่าจะมีมติอย่างใดอย่างหนึ่งออกมาแหละเราก็ต้องรอติดตามก็ต้องให้เวลาท่านในเวลาเดียวกันก็เชิญชวนไม่ใช่เชิญชวนสิเรียนเชิญครับผู้ที่ถูกกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นคุณพระดอนปริศนานันทกุลนะครับพี่แบทนะฮะคุณสุขสมรวยนะครับแล้วก็ยังมีท่านพิชัยชมพูพลนะฮะและยังมีคุณทรงศักดิ์ทองศรีและจริงๆมีอีกหลายท่านนะครับคุณผู้ชมครับรวมถึงท่านอนุทินชาญวิรากูลถ้าท่านให้เกียรติรายการนะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถกไม่เถียงเราไม่มีหน้าที่ในการตัดสินใครถูกใครผิดและไม่ได้ยืนยันใดๆทั้งสิ้นแต่รับฟังข้อมูลจากด้านนี้วันนี้ทั้งสองท่านมาอธิบายให้เห็นถึงขั้นตอนไม่ได้บอกนะว่าผิดหรือถูกแต่บอกว่ารบกวนท่านกกต.ช่วยส่งสารหน่อยแล้วให้ศาลท่านเป็นคนตัดสินดีกว่าน่าจะเป็นธรรมมากที่สุดโอเคไหมครับครับนึกว่าจะเรียนเชิญกกต.มาด้วยใช่เรียนเชิญกกต.ด้วยคือจริงๆที่ผ่านมาเราพยายามตลอดเลยนะทีมงานไม่ว่าจะเป็นพี่โฟมน้องเหมียวน้องโบแล้วทุกคนเราพยายามอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่องนะฮะอย่างต่อเนื่องก็ยังทำอยู่อย่างต่อเนื่องถ้ากกต.มาคนดูเยอะคอมเมนต์เพียบก็ให้ความเป็นธรรมกับท่านให้ความเป็นธรรมกับท่านครับจริงๆอย่างที่บอกไงไอ้นี่ให้ความเป็นธรรมเราต้องให้ความเป็นธรรมเราไม่สามารถตัดสินใครได้นะครับขอบคุณนะครับโอเคไหมพี่ติมขอบคุณครับดิมครับขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามถกไปเถียงครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ